ติว่าในส่วนของ maintain commission อันนี้นะคะถ้าเป็นในส่วนของ Crown นะคะก็คือจะได้เยอะไปอีก 40,000 มากกว่า 45,000 บาทอีกค่ะ 다이아몬드 마스터보다 돈을 더 받는 거예요. ได้เยอะมากๆค่ะได้เยอะกว่าการขึ้นตำแหน่ง Diamond Master อีกค่ะ 임페리얼을 전후반 다 유지하면 1,000만 원 나와요. ถ้าสมมุติว่าสามารถ maintain Imperial ได้นะคะก็คือจะได้อยู่ประมาณ 300,000 บาทค่ะ 스타 마스터보다 더 나오는 거야. ก็คือได้เยอะกว่าการขึ้นตำแหน่ง Star Master อีกค่ะ 여러분 몰랐죠? ทุกคนไม่รู้ใช่ไหมคะ 왜 몰랐을까? ทำไมถึงไม่รู้คะ 안 받아봤으니까. เพราะยังไม่เคยได้ค่ะ 근데 안 받아봤어도 그걸 알아야 된다, 몰라야 된다? แล้วการที่เรายังไม่ได้เราควรรู้หรือไม่ควรรู้คะอะไร 왜 알아야 돼요? แล้วทำไมเราถึงควรรู้คะ 여러분은 세이지 마스터가 목표인지는 모르지만 이더고 임페리얼 마스터 같은 사람들이 여러분의 밑에 들어온다 안 들어온다 앞으로. สุดท้ายแล้วอนาคตตอนนี้ทุกคนอาจจะเป็นแค่เซลล์มาสเตอร์แต่ว่าวันหนึ่งจะมีคนที่เป็น Imperial Master อยู่ข้างล่างเรามีเซลล์มาสเตอร์อยู่ข้างล่างเราใช่ไหมคะ 김영숙 임페리얼 마스터 같은 분들이 여러분의 파트너로 앞으로 들어온다 안 들어온다. สุดท้ายแล้วคนที่เป็นอย่าง Imperial Master คิมยอนซุกวันหนึ่งเขาอาจจะมาเป็นพาร์ทเนอร์ของเราก็ได้ค่ะคนที่เป็นเหมือนคิมยอนซุก 이거 왜 이래요? ทำไมคะ 미치겠다. ฉันจะเป็นบ้าแล้วค่ะ 이럴 땐 내가 내 목을 졸라야 돼. ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะบีบคอตัวเองค่ะ 다시 얘기할게요. เดี๋ยวฉันพูดอีกรอบหนึ่งนะคะขอเรียกชันด้วย 여러분 ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เป้าหมายของทุกคนจะเป็นอะไรไม่รู้จะเป็นออโต้เซลล์มาสเตอร์จะเป็นออโต้ไดมอนด์หรือว่าออโต้อะไรก็แล้วแต่ว่าวันหนึ่งในอนาคตทุกคนจะสามารถเป็นเหมือนกับ Imperial Master คิมยอนซุก Imperial Master อีดอกอูได้ไหมคะจะมีคนแบบนี้เข้ามาในสายเราไหมคะ 있죠? มีใช่ไหมคะ ใช่ 근데 그 사람이 나한테 와서 애터미 보상 플랜 제대로 설명하라 그러면 여러분이 쫙 설명할 수 있어야 돼요, 없어야 แต่ 돼요? ว่าถ้ามีคนแบบนั้นวันหนึ่งที่เขาจะสามารถเป็น Imperial ได้เนี่ยวันหนึ่งถ้าเขามาหาเราแล้วมาขอให้เราอธิบายแผนค่าตอบแทนเราสามารถอธิบายให้เขาได้ไหมคะถ้าสิเตียว ได้ 아시겠어요? แน่นอน เข้าใจไหมคะ 보상 플랜은 아주 완전하게 완벽하게 여러분들이 이해하고 완벽하게 설명을 해야 돼. 내가 지금 파트너가 없더라도. ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่มีพาร์ทเนอร์เลยแต่ว่าทุกคนก็จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนค่าตอบแทนให้ได้อย่างละเอียดค่ะ 이해되세요? เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ 제대로 할 거예요, 안 할 ทุ 거예요? กคนจะตั้งใจทำไหมคะ ตั้งใจค่ะสุดๆเลย 사업 설명의 핵심은 꽃은 뭐라고요? ทุกคนรู้ความใจความสำคัญของการโชว์ the plan คืออะไรจำได้ไหมคะ จำได้ค่ะ 마케팅 플랜. marketing plan ค่ะ 돈에 대해서는 정확하게 푸셔야 돼. เกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ทุกคนจะต้องพูดให้ละเอียดค่ะ 그런데 보상 플랜을 푸는 방법도 두 가지예요. แต่ว่ามีอยู่2วิธีนะคะ 이렇게 앉아갖고 A4 용지에다 이렇게 그리는 게 있고 อาจจะมานั่งคุยกันข้างหน้านะคะแล้วก็วาดแล้วก็จดให้ดูบนกระดาษ A4 동그라미 좌우에다 막 그리면서 แล้วก็วาดรูปผังนะคะ กลุ่มซ้ายกลุ่มขวา 여자들은 거의 잘해. ส่วนใหญ่นะคะ ผู้หญิงจะเก่งค่ะอะไรแบบนี้ 근데 나오라 그래가지고 이렇게 모인 자리에서 마이크 주면서 하라. 절대 안 해. ทำได้นะคะ แต่ว่าพอให้ขึ้นมาบนเวที ให้มาถือไมค์ให้มาลองพูดบนเวทีทำไม่ได้ค่ะ ฉันทำ เว ได้ ล เพราะอะไรคะ 몰라서. เพราะว่าไม่รู้ค่ะ 몰라서. รู้ค่ะ เพราะไม่รู้ค่ะ 몰라서 무서워서 못하는 거예요. อาจจะเพราะไม่รู้หรือว่าเพราะกลัวค่ะ ฉันไม่เคย 저는 매일 하고 다녔어요. 직급 없을 때. ตอนที่ฉันไม่มีตำแหน่งอะไรเลย ฉันก็ทำแบบนี้ทุกวันค่ะ 매일 했다고. ฉันทำแบบนี้ทุกวันค่ะ 그러니까 잘 풀어요, 못 풀어요? แล้วเป็นแบบนี้คือคิดว่าฉันจะอธิบายได้อย่างดีหรือไม่ดีคะ ดีค่ะ 제가 1년 8개월 세미나 혼자 왔다 그랬죠. จำได้ไหมคะที่ฉันบอกว่าฉันไปงานสัมมนาอยู่คนเดียว1 ปี 8 เดือน 1년 10개월 만에 누구 만날게요? คิดว่าในตอน1 ปี 10 เดือนฉันเจอใครคะ 여기 왔었죠. 강정호 크라운. จำได้ใช่ไหมคะที่เคยมาล่าสุดนะคะคาวมาสเตอร์คังจองอก 여러분 박미영 크라운 아세요? รู้จักคาวมาสเตอร์ปังมิยองไหมคะ ปามิยองแย่ 코가 이만해. จมูกเขาเท่านี้เลยค่ะ 1년 10개월 만에 그 두 여자가 나왔는데 박미영 크라운이 저한테 보상 플랜을 풀어보라 그러더라고. ตอนนั้นนะคะตอนถึงตอน1 ปี 10 เดือนนะคะมีผู้หญิง2 คนนี้แล้วก็มีตอนนั้นคาวมาสเตอร์ปังมิยองบอกให้ฉันอธิบายแผนค่าตอบแทนให้ฟังค่ะ A4 용지를 갖고 왔어요. แล้วก็เอากระดาษ A4 มาค่ะ 저한테 주면서 เขาก็ให้ฉัน
근데 볼펜이 아니고 연필하고 지우개를 주더라고. ตอนนั้นนะคะไม่ได้เป็นปากกาแต่ว่าเป็นยางลบกับดินสอค่ะ 제가 15년 동안 그런 사람은 처음 만났어. 그때 이후로 한 명도 없어. ฉันไม่เคยเจอคนแบบนั้นมาก่อนเลยค่ะตลอดที่ฉันทำธุรกิจมา15 ปี 제 꿈이 뭔지 아세요? รู้ไหมคะว่าความฝันของฉันคืออะไร 그런 여자 10명 만나는 게 내 목표야. ฉันอยากเจอผู้หญิงแบบนี้ให้ได้10 คนค่ะ ฉันก็จะเจอ เพราะอะไรคะ แบบนี้ 나보다 더 ได้ 사업을 10 잘하는 여자가 1년 10개월 만에 나타난 거야. เพราะว่าฉันเพิ่งเจอคนที่ทำธุรกิจได้ดีได้เก่งกว่าฉันในรอบ1 ปี10 เดือนค่ะ 근데 왜 지우개를 줬냐면 네가 ฉันก็อยาก 틀리면 เจอคนที่ 다시 เก่งกว่า 제대로 ฉัน 써라 เหมือนกัน 이거야. ตอนนั้นนะคะที่เธอให้ยังลบฉันมาด้วยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าถ้าเธอเขียนผิด ถ้าเธออธิบายผิด เธอก็แค่ลบใหม่ก็ได้ 왜 나는 이거를 갖고 가서 보상 플랜을 달달달달달달 외운 거니까 틀린 걸 주면 안 되잖아. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถ้าเราสอนไปแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องจำในสิ่งที่เราสอนไปถูกไหมคะแล้วถ้าเราสอนผิดเขาก็จะจำผิดถูกไหมคะ 근데요 머리카락이 이렇게 쭉 빗었어. แต่สุดท้ายแล้วครับผมฉันตั้งเลยค่ะ 영어로 구스범이라 그러죠. ขนลุกทั้งตัวเลยค่ะ 드디어 미친년을 내가 ฉัน 만났구나. รู้สึกว่าเนี่ยแหละ ฉันเจอคนบ้าแล้ว 이 눈빛을 보니까 내가 하면 다른 라인으로 갈 것 같아. เพราะว่าดูสายตานะคะ ก็คือฉันรู้สึกว่าถ้าฉันอธิบายไม่รู้เรื่องเขาต้องไปสายอื่นแน่นอน 그래갖고 제가 애터미 보상 플랜으로 말할 것 같으면 그러면서 그냥 빼곡하게 다 썼어요. 설명하면서. เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่ฉันต้องอธิบายเกี่ยวกับแผนค่าตอบแทนนะคะ ฉันจะเขียนอย่างละเอียดเลยค่ะ 제가 잘했을까요? 못했을까요? คิดว่าฉันทำได้ดีหรือไม่ดีคะ ดีค่ะ ฉันได้สกอร์เตียว 퍼펙트하게 했어요. ฉันทำอย่างเพอร์เฟกเลยค่ะ 그래서 박미영 크라운이 제 보상 플랜을 다 듣고 나서 보험회사 다녔는데 딱 일어나더니 저는 오늘 보험회사 때려칩니다 그러더라고요. หลังจากที่ปักมิยองเขามาสเตอร์ฟังแผนค่าตอบแทนที่ฉันอธิบายเสร็จนะคะ เธอก็บอกว่ารู้ไหมคะว่าฉันเนี่ยทำงานบริษัทประกัน แต่ว่าวันนี้ฉันจะลาออกจากบริษัทประกันเลยค่ะ 이거 제가 한 달에 얼마 버냐니까 700에서 800 번대요. ฉันก็บอกไปค่ะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยมีรายได้ถึง7 ล้านวอนถึง8 ล้านวอนเลยค่ะ 근데 그 수입을 포기하고 애터미 제로 베이스에서 시작을 하겠다는 거예요. ซึ่งเธอก็มีรายได้ในถึงหลัก7 ล้านวอนถึง8 ล้านวอนนะคะ เธอก็ยอมแพ้แล้วก็มาเริ่มทำอะโทมี่ใหม่โดยเริ่มต้นจากศูนย์ค่ะ 그래서 제가 뭐라 그럴게요? แล้วคิดว่าฉันพูดกับเธอว่าอะไรคะ 애터미는 당장 수입이 안 되니까 부업으로 하세요. ฉัน 그랬어요. ก็บอกไปค่ะว่าถ้าเพิ่งมาทำอะโทมี่แรกๆอาจจะไม่ได้เงินนะคะทำเป็นงานเสริมก่อนก็ได้ค่ะ 왜냐 그 돈을 다 버리고 새로 한다니까 내가 무서운 거야. เพราะว่าฉันก็กลัวเหมือนกันค่ะกับการที่เธอลาออกแล้วเธอทิ้งเงินเดือน7 ล้าน8 ล้านวอนนั้นเพื่อมาทำอะโทมี่ค่ะแล้วเธอก็ถามฉันนะคะว่าแล้วในกระดาษ A4 ที่เธอเขียนเกี่ยวกับแผนค่าตอบแทนเนี่ยมีอะไรที่เธอโกหกฉันไหมฉันก็ตอบไปค่ะว่าไม่มีเลยฉันไม่ได้โกหกอะไรเลย 근데 저한테 뭐라 그랬냐면 맞다. 애터미는 처음 시작하자마자 700에서 800이 안 나온다. แล้วเธอก็บอกฉันค่ะว่าฉันรู้ฉันเข้าใจว่าถ้าฉันมาทำอะโทมี่ในตอนนี้เนี่ยฉันอาจจะไม่ได้มีรายได้7 ล้านวอน8 ล้านวอนตั้งแต่แรกเลย 근데 보험은 또 한 달에 1억은 없대는 거예요. แต่ว่าการทำงานเป็นบริษัทประกันก็ไม่สามารถมีรายได้3 ล้านบาทต่อเดือนได้เหมือนกันค่ะ 그리고 3대 상속이 안 된다는 แล้ 거예요. วก็ไม่สามารถเป็นมรดกให้กับลูกหลานของเราได้ถึง3 รุ่น แล้วเธอก็บอกนะคะว่าเธอไม่เสียดายเงิน7 ล้านวอน8 ล้านวอนเพราะว่าเธอจะหาเงิน3 ล้านบาทต่อเดือนค่ะ 제가요 1년 10개월 만에 그런 사람을 만났어. ฉันได้เจอคนแบบนี้ในรอบ1 ปี10 เดือนค่ะ 제가 너무 신기해갖고 ฉันรู้สึก 그랬잖아요. ฉันก็เลยตอบไปว่าจริงเหรอ 나를 가르쳐. เหมือนกับฉันรู้สึกเหมือนเธอกำลังสอนฉันอยู่เลยค่ะ 그래가지고 나보고 자기는 지금 당장 보험회사로 가서 사표를 쓸 거다. 그러고 그냥 의자를 발로 팍 차고 나가버렸어. ตอนนั้นนะคะเธอเท่มากเธอบอกฉันว่าฉันจะลาออกจากบริษัทประกันแล้วเธอก็เตะเก้าอี้แล้วเธอก็เดินออกไปเลยค่ะ แล้วเธอก็ลาออกนะคะพอทำไปประมาณ2 เดือนเป็นเซลล์มาสเตอร์4 เดือนเป็นไดมอนด์มาสเตอร์ค่ะ เขาก็ทำเรื่อยๆเป็น 상세마 แล้วเธอก็มีโรคมะเร็งด้วยค่ะเป็นโรคประจำตัว 잠도 안 자. ก็คือนอนไม่ได้ 그래서 제가 1년 10개월 동안 저의 직급이 세일즈 마스터였는데
박미영 크라우나 나오면서 강정호 크라운하고 같이 일을 한 두 여자가 나오기 시작하면서 제가 1년마다 직급을 갔어요. ตอนนั้นนะคะหลังจากที่ฉันเจอคังจองอกกับปักมียองนะคะฉันเจอเธอในรอบ1 ปี10 เดือนก็จริงตอนนั้นตำแหน่งของฉันคือเซลล์มาสเตอร์แต่ว่าหลังจากที่ฉันเจอ2 คนนี้นะคะตำแหน่งฉันขึ้นในทุกๆปีทุกๆปีเลยค่ะตอนเป็นไดมอนด์ฉันใช้เวลาประมาณ2 ปีนะคะ 샤론 로즈 1년 만에 갖고 샤론 로즈 되고 저기 스타 계속 1년 만에 크라운에서 임페리얼 마스터 가는 데만 13개월 걸렸어요. แล้วก็หลังจากที่ฉันเป็นไดมอนด์ที่ใช้เวลา2 ปีนะคะพอมาเป็นชาลอนเป็นสตาร์ฉันใช้เวลาแค่1 ปี1 ปี1 ปีมาโดยตลอดค่ะ 아시겠어요? เข้าใจไหมคะจำได้ไหมคะที่ฉันบอกว่าที่ฉันก่อนที่ฉันจะเจอผู้หญิง2 คนนี้ก่อนที่ฉันจะเจอผู้หญิงบ้า2 คนนี้ 세미나 맨날 혼자 오고 สภาพของฉันก็คือ 맨날 여기 앉아 있었어. สภาพฉันก็คือมางานสัมมนาคนเดียวแล้วก็มานั่งข้างหน้าอยู่คนเดียวค่ะ 제가 한 게 그거야. สิ่งที่ฉันทำคือมีแค่นั้นเลยค่ะ 전부 적고 ฉันจดทุกอย่าง 나가서 사람들한테 설명하고 ออกไปข้างนอกก็ไปแนะนำให้คนอื่นไปอธิบายคนอื่น 다음 주에 또 세미나 혼자 오고 อาทิตย์ถัดมาฉันก็มางานสัมมนาคนเดียวอีก 저는 그 한 사람을 만나게 한 모든 준비가 끝나 있던 거예요. ฉันรู้สึกว่าในระยะเวลานั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนขั้นตอนของการเตรียมตัวที่จะเจอ2 คนนี้ค่ะ 모든 준비를 끝낸 거야. เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันเตรียมตัวพร้อมหมดแล้ว 만일에 제가 애터미 보상 플랜을 풀어봐라. 그리고 A4 용지를 누군가 나한테 주고 연필을 주고 지우개를 줬을 때 제가 모르는데요. ถ้าสมมตินะคะสมมติว่าวันหนึ่งฉันเจอใครก็จริงแต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยกระดาษ A4 เนี่ยดินสอเนี่ยยังลบช่วยเขียนแผนค่าตอบแทนให้ดูหน่อยได้ไหมแล้วถ้าฉันบอกว่าฉันไม่รู้จะเป็นยังไงคะ 우리 스폰서가 한 달 후에 우리 동네 오는데 그때 설명해 줄게요. ถ้าฉันตอบว่าเดี๋ยวสปอนเซอร์ฉันมาประมาณเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งค่ะถ้าสปอนเซอร์มาเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันให้มาแนะนำให้ฟังนะคะ 그럼 박명 씨가 나랑 일했을까요? สุดท้ายแล้วคุณปักมิยองจะทำธุรกิจกับฉันไหมคะ 안 해. ไม่ทำแน่นอนค่ะ 다른 라인 갔어. เขาคงจะไปสายอื่นค่ะ 그랬으면 나는 지금까지도 세미나 혼자 와서 여기 앉아 있어. จนถึงตอนนี้ฉันก็มางานสัมมนาคนเดียวแล้วก็นั่งข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ 저는 준비를 했던 거예요. ฉันรู้สึกว่าฉันได้เตรียมตัวไปแล้วค่ะ 제가 저 바깥에 있고 저 뒤에 앉아서 졸고 있었으면 그런 준비가 됐을까요? ลองคิดดูนะคะว่าถ้าฉันไม่ได้มานั่งข้างหน้า ฉันไปยืนอยู่ข้างหลัง แล้วก็นั่งง่วงอยู่ข้างหลัง คิดว่าฉันจะได้เตรียมตัวอะไรแบบนี้ไหมคะ 절대 안 일어나요. ไม่แน่นอนค่ะ 그래서 여러분이 혼자 오는 거에 대해서 기죽을 필요가 있다 없다? เพราะฉะนั้นทุกคนจำเป็นจะต้องท้อแท้กับการมาคนเดียวไหมคะ 이혜정 임페리얼도 그랬대. บอกกับตัวเองเลยค่ะว่าอีเฮจองอิมพีเรียลก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน 그러니까 나도 할 수 있어. 이렇게 เพราะฉะนั้น 생각하셔야 ฉัน 돼. ก็ทำได้ให้คิดแบบนี้ค่ะ 아셨죠? เข้าใจไหมคะ 세미나 하면 항상 어디 앉는다? มางานสัมมนาต้องนั่งตรงไหนคะ 맨 앞에. มานั่งข้างหน้าสุดค่ะ 바깥에 있으면 안 돼. ไปอยู่ข้างนอกไม่ได้ค่ะ 맨 뒤에 앉아도 안 돼. นั่งข้างหลังสุดก็ไม่ได้ค่ะ 아시겠죠? เข้าใจไหมคะ 예, 그래서 초대. 근데 여기서 중요한 게 뭐냐 하면 여기 태국어로 한번 띄워줘 보실래요? อันนี้เปิดสไลด์ภาษาไทยให้หน่อยได้ไหมคะ 여러분 여기 보시면 ถ้าดูตรงนี้นะคะ 1번, 2번, 3번, 4번, 5번, 6번, 7번, 8번이 있죠? เห็นใช่ไหมคะว่าจะมีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ใช่ไหมคะ 이렇게 순서가 있다는 건 뭐죠? ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องมีลำดับแบบนี้ 순서대로 하라는 เพ 거예요. ราะว่าให้ทำตามลำดับนี้ค่ะ 순서대로 하라고. ให้ทำตามลำดับค่ะ 제일 먼저 꿈과 목표 정하라 그랬죠? เห็นใช่ไหมคะว่าข้อแรกเลยคือจะต้องกำหนดความฝันและเป้าหมายก่อนค่ะ 왜 1번에 있을까요? รู้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องอยู่เป็นข้อแรกเลย 제일 중요하니까. เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ 근데 똑똑한 사람일수록 특히 남자분들은 이 1, 2, 3번을 건너뛰고 바로 4번이나 5번으로 가요. แต่มีหลายคนนะคะคนที่ฉลาดมากๆ หรือว่าโดยเฉพาะผู้ชายนะคะ จะชอบข้ามข้อ1 2 3แล้วก็ไปข้อ4เลยค่ะ 한국 너무 많아 그런 사람. ที่เกาหลีมีคนแบบนี้เยอะมากค่ะ 그래갖고 이게 준비가 안 된 상태로 4번, 5번으로 가가지고 MLMB 다단계는 안 되는 거야. 쓸데없는 짓을 하는 거야. 막 사람들이 꼬꾸덕꼬꾸덕하고 막 이렇게 짜대면 떨어지는 거야. สุดท้าย
ถ้าเราข้ามข้อ1 2 3แล้วเราไปทำข้อ4 5ไปเชิญคนอื่นไปพูดกับคนอื่นทั้งๆที่เรายังเตรียมตัวไม่พร้อมเวลามีคนมาว่าเราว่าทำธุรกิจเครือข่ายทำขายตรง MLM จะทำไมไร้สาระเดี๋ยวชีวิตล้มละลายพอเราเจอแบบนี้เราก็จะเริ่มห่อเหี่ยวใช่ไหมคะ 제가 아까 말씀드렸죠. 계속 세미나에 초대를 해도 사람들이 나한테 약속을 안 지키고 나 혼자 여기 와서 맨 앞에 앉아 있었던 그 힘이 뭐예요? 우리 엄마를 지키려는 거. จำได้ไหม 내 꿈을 위해서 내가 그 모든 걸 이겨낼 수 있었던 거야. จำได้ไหมคะที่ฉันบอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะเชิญคนอื่นก็แล้วชวนก็แล้วตลอด1 ปี 8 เดือนแต่ไม่มีใครมาเลยเพราะว่าไม่มีใครมาตามนัดที่ฉันนัดไว้แต่การที่ฉันมาได้ตลอด1 ปี 8 เดือนเพราะว่าฉันมีความฝันค่ะฉันอยากจะปกป้องแม่ของฉัน 이해되세요? เข้าใจไหมคะ 여러분이 흔들릴 때 너무 그때 나를 다시 이렇게 끌어올려 주는 게 1번이에요. 꿈과 목표. ในตอนที่ทุกคนเหนื่อยมากๆหรือว่าท้อแท้มากๆหรือว่าหวั่นไหวมากๆนะคะสิ่งเดียวที่จะทำให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งก็คือข้อ1ค่ะก็คือความฝันและเป้าหมายค่ะ 그게 나를 다시 일으켜 세워주는. มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ 그러니까 뭐가 제일 중요하다고요? เพราะฉะนั้นอะไรสำคัญที่สุดคะ 1번. 1번. ข้อ1ค่ะ 그리고 결단해서 내가 애터미에다가 하루에 얼만큼의 시간을 쓸 거냐? 24시간 중에 แล้วก็ข้อ2นะคะคือการตัดสินใจว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงใน24ชั่วโมงในการทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะ 초대, 인비테이션. 4번이 초대예요. ต่อไปข้อ4นะคะเชิญชวนค่ะ 그러면 요게 초대가 요 사진 띄워주세요. รบกวนขึ้นสไลด์ให้หน่อยนะคะ 제일 처음에 우리가 초대가 되는 게 뭐죠? อะไรที่เราเชิญเป็นสิ่งแรกค่ะชวนเป็นสิ่งแรก 제품이에요. ผลิตภัณฑ์ค่ะ 제품. 저도 저희 오빠가 처음에 저한테 회원가입하러 왔을 때 제가 우리 오빠 내쫓았어요. ตอนแรกนะคะตอนที่ฉันเริ่มรู้จักอะโทมี่เนี่ยพี่ชายฉันก็มาชวนฉันว่าให้สมัครสมาชิกฉันก็ไล่พี่ชายฉันกลับไปค่ะ 왜냐하면 다단계 5번에서 망해가지고 우리 집에 돈을 내 돈도 다 가서 써버리고 못 갖고 있었거든. เพราะว่าพี่ชายฉันทำธุรกิจขายตรงมา5 ครั้งแล้วก็ล้มเหลวมาตลอดจนทำให้ใช้เงินของที่บ้านไปเยอะมากๆเลยนะคะ 근데 6번째 또 애터미라는 다단계를 또 들고 우리 집에 왔어요. แต่ว่าก็ยังเอาบริษัทที่6คืออะโทมี่มาให้แนะนำให้ที่บ้านรู้จักอีกนะคะ 또 저희 오빠가 이제 저한테 사업 설명을 하려고 애터미로 말할 것 같으면 이렇게 하는데 내가 shut up 그랬잖아. พอเวลาพี่ชายฉันมาพูดเกี่ยวกับคำว่าอะโทมี่นะคะพอฉันได้ยินคำว่าอะโทมี่ฉันจะบอกว่า shut up ค่ะ 악차 ฉั 그래서 นบอกว่าหุบปาก 그리고 내가 거꾸로 우리 오빠한테 물어봤어요. ฉันก็ถามพี่ชายกลับไปนะคะ 너 또 시작했지? ว่าเริ่มอีกแล้วใช่ไหม 그랬더니 이러더라고. แล้วพี่ชายก็เกาหัวค่ะ 그래서 제가 그랬어요. 더 이상 얘기하지 말고 내가 회원가입을 하려면 돈을 내야 되냐? 그랬더니 안 내도 된대요. พอพี่ชายฉันพูดมากเรื่อยๆนะคะฉันก็บอกว่าไม่ต้องพูดแล้วถ้าจะสมัครสมาชิกต้องจ่ายเงินไหมฉันถามพี่ชายก็บอกว่าไม่ค่ะ 근데 우리 오빠가 화장품 한 박스를 내가 뭐라 그거 할까봐 무서워갖고 뒤에 이러고 숨기고 있었거든. แต่ว่าพี่ชายฉันก็กลัวนะคะว่าถ้าพูดมากเดี๋ยวฉันจะโวยวายก็เลยเอากล่องเครื่องสำอางซ่อนไว้ข้างหลังค่ะ 그래서 내가 이 꺼내놔봐. ฉันก็เลยบอกว่าไหนเอามาดูหน่อย 이렇게 주더라고요. แล้วพี่ชายฉันก็ให้แบบนี้ค่ะ 그래서 제가 이거 내가 사야 돼? 그랬더니 안 사도 된대요. แล้วฉันก็ถามพี่ชายว่าแล้วฉันต้องซื้อไหมเนี่ยพี่ชายบอกว่าไม่ต้องซื้อก็ได้ 그러니까 내가 손해보는 게 하나도 없잖아. ตอนนั้นฉันก็รู้สึกว่าอ้าวงั้นฉันก็ไม่เสียหายอะไรเลย 그래서 제가 화장품 한 박스를 뺐고 ฉันก็เอาเครื่องสำอางมากล่องนึงค่ะ 그리고 회원가입 빨리 해. 그래갖고 회원가입을 했어요. แล้วฉันก็เร่งให้สมัครสมาชิกฉันก็สมัครไปค่ะ 그리고 또 다시 또 이 회사로 말할 것 같으면 그래갖고 또 그러면서 แล้วฉันก็บอกให้พอแค่นี้แล้วถ้าพี่ฉันจะพูดเกี่ยวกับโทมี่อีกฉันก็จะบอกว่า shut up อีกค่ะ 그리고 get up 그랬지. แล้วเขาบอกว่า get out ออกไป 화장품 한 박스는 뺐고. แต่ว่าฉันได้สกินแคร์มาแล้วนะคะ 네. 그래서 저는 사업 설명을 들은 적이 없어요. ฉันก็ไม่เคยได้ฟังเกี่ยวกับแผนธุรกิจหรือว่าข้อมูลธุรกิจอะไรเลยค่ะ 한 번도. สักครั้งเดียว 혼자 물건 팔고 세미나
와서 맨 앞에 앉고 그러니까 세미나장에 와서 보상 훈련을 저는 배운 거예요. 오빠를 내쫓아서 우리 오빠가 나한테 사업 설명을 한 적이 한 번도 없어요. เวลาพี่ฉันจะพูดอะไรนะคะ ฉันไม่เคยฟังเลยสักครั้งเดียว แต่ว่าฉันได้มาฟังในงานสัมมนาค่ะ 그래서 저는 회사의 비전이라든가 박한길 회장님의 어떤 그 인품이라든가 애터미 보상 플랜을 이해해서 애터미 사업을 한 사람이 아니에요. เพราะฉะนั้นตอนที่ฉันเริ่มทำธุรกิจแรกๆนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันเข้าใจเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของบริษัท หรือว่าความคิดของท่านประธาน หรือว่าปรัชญาขององค์กรแผนค่าตอบแทนอะไร คือฉันไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะ 그냥 화장품을 썼어요. ฉันก็แค่ใช้สกินแคร์ใช้เครื่องสำอางแค่นั้นเองค่ะ 너무 좋아. แต่ฉันรู้สึกว่ามันดีมาก 특히 제가 깜짝 놀란 건 토너예요. แต่ว่าอันที่ฉันรู้สึกว่าฉันตกใจสุดๆก็คือโทนเนอร์ค่ะ 우리 토너의 텍스처는 꼭 에센스 같잖아요. เพราะว่าโทนเนอร์ของเราเนี่ย texture มันจะเหมือนเอเซนส์ใช่ไหมคะ 예, 보통의 이런 토너는 그 워터 타입 같아갖고 뚝 떨어지잖아. เพราะว่าโทนเนอร์ทั่วไปเนี่ย texture มันจะเป็นแบบน้ำใช่ไหมคะ เป็นแบบ water พอเราเทมันก็จะหยดใช่ไหมคะ 근데 15년 전에 제가 만났던 애터미 토너는 여기 하니까 뚜루룩 안 떨어지고 손등에서 에센스 같이 동글동글 그냥 그대로 있는 거예요. 스며들면서. แต่ว่าโทนเนอร์ของ Atomy ที่ฉันรู้จักเมื่อ15 ปีที่แล้วนะคะ มันเป็นโทนเนอร์ที่ไม่ได้เป็นแบบน้ำค่ะ มันเป็นเหมือนเอเซนส์ที่เวลาหยดลงไปบนหลังมือเนี่ย มันก็ยังอยู่บนหลังมือเหมือนเดิมค่ะ 지금 한국은 애터미 같은 그런 에센스 같은 그런 텍스처의 토너를 만드는 회사가 제법 많아요. 애터미를 카피해가지고. แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะก็มีหลายบริษัทค่ะในเกาหลีที่ผลิตโทนเนอร์ที่เป็นเนื้อเอเซนส์เหมือนกับ Atomy นะคะก็คือแบบก๊อปหรือว่าเรียนแบบ Atomy นั่นเองค่ะ 15년 전에는 없었어. แต่ว่า15 ปีก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีค่ะ 그래서 나는 우리 오빠도 꼴보기 싫고 그 오빠가 얘기하는 회사는 더 싫고 그런데 제품은 좋았어요. จริงๆตอนนั้นฉันก็ชอบผลิตภัณฑ์มากๆนะคะถึงแม้ว่าฉันจะไม่อยากเห็นขี้หน้าพี่ชาย แล้วก็ไม่อยากฟังพี่ชายพูดอะไรเลย แต่ว่าฉันก็ยังชอบผลิตภัณฑ์ค่ะ 제가 우리 오빠 쫓아 get out 하면서 뭐라는지 아세요? รู้ไหมคะเวลาที่ฉันไล่พี่ชายแล้วก็บอกว่า get out ออกไปฉันพูดว่าอะไร 야 너는 왜 맨날 4단계만 소개하냐? 남자를 소개해봐! 그랬어 내가. ฉันก็บอกพี่ชายค่ะว่า มาทีไรก็มาแต่แนะนำขายตรงทำไมไม่แนะนำผู้ชายให้ฉันบ้าง 내가 그랬어 너 친오빠 아니지? ฉันบอกว่าเธอไม่ใช่พี่แท้ๆของฉันใช่ไหมเนี่ย 그랬는데 이 제품을 한 달 쓰니까 이 제품이 나한테 말을 걸어. แต่ว่าเวลาฉันใช้ผลิตภัณฑ์นี้ไป1 เดือนนะคะฉันรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์มันพูดกับฉันนะคะ 우리 이제 아침하고 저녁에 2번 쓰잖아요. ปกติเราก็ใช้ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช่ไหมคะวันละ2 ครั้ง 근데 저 화장품이 나한테 말을 해. ฉันรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์นั้นมันกำลังพูดกับฉันอยู่ค่ะ 너무 좋지. 이러면서. ดีใช่ไหมล่ะดีใช่ไหมล่ะดีใช่ไหมล่ะ 근데 내가แล้วฉันก็ตอบแล้วค่ะฉันบอกใช่ใช่ 근데 한국사 여자들은 이 한 박스 3개월이면 다 쓰거든요. แต่ว่าถ้าเป็นที่เกาหลีนะคะปกติเนี่ย1 กล่องประมาณ3 เดือนก็ใช้หมดแล้วค่ะ 근데 이 화장품이 3개월 되니까 이게 말이 바뀌어. แต่พอ3 เดือนผ่านไปสกินผลิตภัณฑ์มันพูดอีกแบบนึงค่ะ 돈이 되지, 돈이 되겠지, 돈이 되겠지, 돈이 되겠지. เป็นเงินได้แน่เลยเป็นเงินได้แน่เลย 또 내가 또 แล้วฉันก็ใช่ใช่ตอบเหมือนเดิมค่ะ 그래서 제가 애터미 세미나장은 안 가고 1년, 그러니까 15개월 동안 제가 애터미 세미나는 전혀 안 가고 이 화장품만 팔고 다녔어요. ก่อนหน้าที่ฉันจะไปงานสัมมนาคนเดียวนะคะ ฉันใช้เวลากับสกินแคร์หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ประมาณ1 ปี 15 เดือนเลยค่ะ 그러니까 제품이 그 당시에 저기 화장품하고 해모임밖에 없었거든요. สมัยนั้นนะคะ ตอนที่เริ่มแรกๆเนี่ยมันมีแค่สกินแคร์แล้วก็เฮโมฮิมแค่2 อย่างนี้ค่ะ 근데 우리 오빠가 신용불량자라 개털이라 돈이 없으니까 화장품만 준 거예요. แต่ว่าด้วยความที่พี่ชายของฉันนะคะติดแบ็คลิสต์ธนาคารนะคะก็คือแบบไม่มีเงินเลยติดตัวสิ่งที่ให้ได้ก็มีแค่สกินแคร์ค่ะ 나 1년 3개월 동안 애터미의 제품이 오로지 화장품 하나인 줄 알았잖아. ฉันก็เลยคิดว่าตลอด1 ปีหลายๆเดือนที่ฉันใช้สกินแคร์มาเนี่ยฉันนึกว่า Atomy เนี่ยมีแต่สกินแคร์อย่างเดียว 세미나를 안 가니까. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าฉันได้แต่อย่างเดียว
또 우리 오빠 무서워서 우리 집에 안 와. แล้วพี่ฉันก็กลัวฉันด้วยค่ะก็เลยไม่ค่อยมาบ้านเท่าไหร่ 세미나 오니까 화장품도 있고 해모임도 있는 거예요. แต่พอฉันมางานสัมมนานะคะฉันก็เห็นว่ามีทั้งสกินแคร์มีทั้งเฮโมฮิม 해모임은 왜 얘기 안 했냐고! 그러니까 ฉันก็ถามพี่ค่ะว่าแล้วทำไมเฮโมฮิมไม่เล่าให้ฟังบ้าง 우리 오빠가 네가 샤라 하라 그랬지 않았냐? แล้ว 그러더라고. พี่ชายเขาบอกว่าก็เธอบอกให้ฉันหุบปากนี่ 제가 그렇게 1년 3개월 팔고 1년 8개월을 혼자 세미나장에 온 거예요. ฉันก็ใช้ไปประมาณ1ปีกับอีกหลายๆเดือนนะคะแล้วก็อีก1ปีอีก8เดือนก็มาสัมมนาคนเดียวค่ะ 그러니까 제가 얼마 만에 파트너를 만나냐면 거의 3년 만에 만난 เพราะฉะนั้นรวมเวลาทั้งหมดแล้วเนี่ยฉันก็กว่าฉันจะเจอพาร์ทเนอร์ได้ก็คือใช้เวลาประมาณ3ปีเลยค่ะ 3년 만에. 3년 만에. เพราะฉันคิดว่าที่ไทยก็คงมีหลายคนนะคะที่ไม่ค่อยมางานสัมมนาเท่าไหร่แต่ว่าไปเล่ร่อนอยู่ข้างนอกนะคะ 그냥 세미나도 안 오고 지 혼자 막 돌아다녀 그냥. มีค่ะเยอะที่ไม่มางานสัมมนาแต่ว่าก็ไปแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่ข้างนอกเล่ร่อนข้างนอกค่ะ 제품이 새로 나왔는지 뭐가 있는지도 몰라. ไม่รู้ด้วยว่าของใหม่ออกหรือยังหรือว่ามีอะไรบ้างก็ไม่รู้ 많죠? ใช่ไหมคะมีหลาย 여기 คน 운동 리더분들 다 ที่เป็นแบบ 공부하고 นี้ 있는 거야 ใช่ไหม 제가. คะฉันคิดว่าเนี่ยน่าจะมีคนที่เรารู้จักกันอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ 네. 그런데도 제가 사업 설명을 한 번도 안 듣고 우리 오빠를 쫓아냈으면서도 계속 애터미를 할 수 있었던 게 뭐냐? 화장품이에요. สุดท้ายแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าฉันจะไล่พี่ชายฉันตลอดแล้วฉันไม่เคยฟังเกี่ยวกับข้อมูลอะโทมีอะไรเลย แต่ว่าฉันก็ทำธุรกิจไปแบบนี้ได้เพราะอะไรคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ค่ะ 그러니까 세미나에 와서 비전을 보는 사람도 있고 사업 설명회에서 비전을 보는 사람도 있고 초대는 여러 가지. การเชิญชวนนะคะมันเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบค่ะ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เหมือนฉันก็ได้หรือว่าสำหรับบางคนก็คือผ่านการเชิญมางานสัมมนาแล้วมาฟังวิสัยทัศน์มาฟังข้อมูลธุรกิจอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ 저는 화장품에 초대가 된 거예요. แต่ว่าของฉันนะคะฉันถูกเชิญด้วยสกินแคร์หรือว่าผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ 그러니까 저는 계속 화장품을 쓰면서 무슨 생각을 했냐면 이거는 분명히 돈이 된다. 단 전제 조건은 뭐냐? 가격을 안 올리면 나는 이 화장품 무조건 대박이 난다였어요. ระหว่างที่ฉันใช้ผลิตภัณฑ์นะคะฉันก็คิดตลอดว่ามันเป็นเงินได้แหละมันเป็นเงินได้จริงๆแต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือมันจะต้องห้ามขึ้นราคามันจะต้องเป็นราคานี้ตลอดไป 근데 가격을 올릴지 안 올릴지 내가 알아요, 몰라요? แล้วถามว่าฉันจะรู้ไหมคะว่าราคามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นหรือเปล่า 몰라요. ไม่รู้ค่ะ 몰라. ไม่รู้ 그러니까 어디로 가야 돼요? แล้วถามว่าต้องไปไหนคะ CEO를 만나러 가야 ต้อง 돼요. ไปเจอ CEO ค่ะ 그래서 제가 세미나장을 간 거예요. ฉันก็ไปในงานสัมมนาค่ะ 이 CEO가 정직한 사람일까 아닐까, 화장품 가격을 올릴까 안 올릴까 확인하러 갔어. ตอนไปฉันแค่อยากรู้อย่างเดียวค่ะว่าจะขึ้นราคาสกินแคร์ที่ฉันใช้อยู่หรือเปล่าค่ะ 우리 오빠 말은 안 믿었어. เพราะว่าฉันไม่เชื่อสิ่งที่พี่ฉันพูดค่ะ 옛날에 빌려간 돈을 지금도 안 갖고 있어, 이 인간이. เอาจริงๆนะคะพี่ชายฉันที่ยืมเงินไปตั้งแต่สมัยก่อนจนทุกวันนี้ยังไม่คืนฉันเลยค่ะ 그래서 저는 우리 오빠 말은 하나도 안 믿고 회장님을 만나러 세미나에 갔어요. ฉันก็ไม่เชื่อในสิ่งที่พี่ชายฉันพูดค่ะ แต่ว่าฉันไปในงานสัมมนาเพื่อเจอกับ CEO หรือว่าท่านประธานค่ะ 갔는데 미치는 줄 알았어, 진짜 막. ตอนไปนะคะฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนจะเป็นบ้าเลยค่ะ 이분이 성경 얘기만 해. ฉันรู้สึกว่าพูดแต่เรื่องศาสนาคริสต์อย่างเดียวเลย 미칠 것 같아. ฉันรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าเลยค่ะ 나는 이 사람이 이렇게 하면 돈이 됩니다. 이렇게 하십시오. 애터미는 앞으로 이렇게 커질 겁니다. 그리고 가격을 절대 안 올릴 겁니다. 그 얘기를 듣고 싶어서 갔는데 ฉันนะคะอยากไปเพราะฉันอยากฟังว่าสินค้าจะไม่ขึ้นราคาอะโทมี่มันเป็นแบบนี้อนาคตจะเติบโตแบบนี้ต้องทำอะโทมี่แบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ฉันคาดหวังนะคะ 절대 안 해. แต่ว่าไม่มีค่ะ ไม่พูดเรื่องแบบนี้เลย 그래가지고 성경 แต่ว่าถ้าก็พูดแต่ศาสนาคริสต์อย่างเดียวเลยค่ะ 그래서 나는 사기꾼으로 생각했어. แล้วรู้ว่าเป็นท่านประธานเป็นนักต้มตุ๋นค่ะ 그래갖고 내가 듣고 싶은 말을 못 들었잖아요. เพราะฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้ยินในสิ่งที่ฉันอยากได้ยินค่ะ
에이, 안 되나 보다. 그러고 이제 집으로 갔어. ฉันก็เริ่มคิดว่าคงไม่เวิร์กแล้วแหละฉันกลับบ้านค่ะ 근데 여러분 그거 아세요? 꼭 관두고 싶은 날 밤에 주문 전화가 온다. ทุกคนรู้ใช่ไหมคะวันที่ทุกคนอยากจะเลิกทำวัตโทมี่เนี่ยจะชอบมีคนโทรมาออเดอร์สินค้าเราค่ะ 그래서 다시 แล้วฉันก็วิ่งขึ้นมา 아 그쵸? 수수로 그러고 또 가 다음 주에. แล้วเราก็สู้ๆแล้วเราก็ไปอีกรอบนึงค่ะอาทิตย์หน้า 아 갔는데 또 그 가격 안 올린다는 얘기는 안 하고 또 성경 얘기만 네. พอไปก็ไม่พูดถึงเรื่องขึ้นราคาไม่ขึ้นราคาก็พูดถึงเรื่องรีไวเวลเหมือนเดิมค่ะ 내가 듣고 싶은 얘기는 하나도 안 해. ไม่พูดเรื่องอะไรที่ฉันอยากฟังอยากรู้สักเรื่องเลยค่ะ 또 집으로 가. แล้วก็กลับบ้านอีกค่ะ 근데 그날 밤에 또 해모임 주문이 4박스가 들어와. แต่ว่าวันนั้นมีคนมาออเดอร์เฮโมฮิมชั4กล่องค่ะ 그래서 수수 ฉันก็สู้ๆค่ะ 희한해요. 꼭 그래. 간두고 싶은 날 꼭 주문 들어와. แปลกมากเลยค่ะในวันที่เราอยากจะเลิกอยากจะยอมแพ้เนี่ยชอบมีคนโทรมาออเดอร์ของเราค่ะ 그래갖고 또 갔어. แล้วก็ไปอีกค่ะ 또 그래. แล้วก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ 또 들어가 집에. แล้วก็กลับบ้านอีกค่ะ 그때 그날은 화장품 10박스하고 해모임 10박스 주문이 들어와. แต่ว่าวันนั้นมีออเดอร์เฮโมฮิม10กล่องสกินแคร์10กล่องค่ะ 그래갖고 이제 쑥 แล้วก็สู้ๆอีกรอบนึงค่ะ 네 번째가 석세스였어. เป็น4ครั้งเลยค่ะวนอยู่แบบนี้ 근데 여러분 한국 석세스 와보신 분. มีใครที่เคยไปงาน Success Academy ที่เกาหลีไหมคะ 여러분 애터미 전통 아시죠? ทุกคนรู้ธรรมเนียมของอะโทมี่ใช่ไหมคะ 절대 제 시간에 안 끝나. ว่าอะไรคะ ว่ามันจะไม่จบตามเวลาที่คุยกันไว้ค่ะ 응? 회장님이 올라간 순간 그날은 3시간 더 늦게 끝나. ถ้าสมมติว่าท่านประธานขึ้นเวทีเมื่อไหร่นะคะ เราจะเลทออกไปอีก3ชั่วโมงค่ะ 그때는 더 했어요. สมัยก่อนหน้านั้นคือยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ 밤 10시에 끝나야 되는데 새벽 1시, 2시까지 안 끝나. จริงๆต้องจบที่4ทุ่มนะคะ แต่ว่าตี2ตี3ก็ยังไม่จบค่ะ สมัยนั้น 진짜. จริงๆค่ะ จริงๆค่ะ 네. 목요일은 이렇게 하는데 떡새들은 막 춤도 춰 강남 스타일 막 이래가지고 วันพฤหัสนะคะ ก็แบบอะโทมี่แต่พอมาบางทีวัน Success ค่ะ ก็มาเต้นกังนัมสไตล์ค่ะ 근데 그 당시에 제가 몰랐어요. 회장님이 얼마나 열심히 강의를 แต่ 하는지. ว่าตอนนั้นนะคะ ฉันยังไม่รู้ค่ะว่าท่านประธานเนี่ยตั้งใจแล้วก็ขยันบรรยายมากแค่ไหน 어느 날 보니까 이 뒤가 온 와이셔츠가 전부 땀으로 젖어 있더라고. แต่ว่าวันหนึ่งนะคะ ฉันเห็นตอนที่ท่านหันหลังนะคะ ว่าเสื้อเชิ้ตที่ท่านใส่สีขาวข้างหลังก็คือแบบเหงื่อซกเลยค่ะ 그때 제가 4번째 때 가격을 안 올린다는 확신을 가졌어요. จนตอนครั้งที่4ฉันไปมาแบบนี้จนครั้งที่4ฉันเพิ่งได้คำตอบค่ะว่าอนาคตจะไม่ขึ้นราคาสินค้าค่ะ 이분은 진짜 기독교인이구나. ฉันก็ได้รู้ด้วยค่ะว่าโอเค คนเนี้ยเป็นศาสนิกชนจริงๆ เป็นคริสตศาสนิกชนจริง 본인의 종교를 전도하기 위해서라도 거짓말은 안 하겠다. ๆ ฉันก็คิดว่าท่านคงไม่โกหกหรอก เพราะว่าท่านก็คงมีเป้าหมายในการที่จะเผยแผ่ศาสนาเหมือนกัน 제가 4번째 석세스에 와서 이분은 제품 가격 안 올린다는 말은 안 했지만 1박 2일 동안 그분의 그 모습을 지켜보고 제가 깨달은 거예요. ถึงแม้ว่าในตอนที่ฉันไปงาน Success Academy ครั้งที่4นะคะ ท่านจะไม่ได้พูดว่าจะไม่ขึ้นราคาสินค้า แต่ว่าฉันได้เห็นภาพของท่านความซื่อสัตย์ความตั้งใจของท่านในการบรรยาย Success 2 วัน 1 คืนค่ะ 그래서 제가 제품을 팔기만 하다가 그 확신을 얻는 데까지가 1년 3개월 걸린 거예요. ฉันแค่ใช้สกินแคร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ กว่าฉันจะเริ่มรู้สึกมั่นใจนะคะ คือฉันใช้เวลาประมาณ1 ปี 3 เดือนเลยค่ะ 그리고 그다음부터는 매주 목요일 원데이 석세스 그안 빠지는 그거를 1년 8개월 한 거예요. 세미나 혼자 오는 แล้วก็ที่ฉันบอกว่า1 ปี 8 เดือนนะคะ คือหลังจากนั้นค่ะ ที่ฉันมางานวันเดย์งาน Success Academy แบบไม่ขาดเลยค่ะ ตลอด1 ปี 8 เดือน 1년 3개월은 혼자 팔고 돌아다니고 그러니까 1년 3개월은 혼자 팔고 돌아다니고 1년 8개월은 혼자 세미나 돌아다니고 1 ปี 3 เดือนคือตอนที่ฉันใช้สกินแคร์แล้วก็แนะนำคนอื่นนะคะ แต่ว่าอีก1 ปี 8 เดือนคือตอนที่ฉันไปงานสัมมนาอยู่คนเดียวค่ะ
그러니까 제가 가지고 있던 확신은 뭐예요? แล้วความมั่นใจที่ฉันมีคืออะไรคะ 이 제품은 무조건 좋고 절대 가격을 안 올리기 때문에 소비자는 내 편이다. มันก็คือการที่ฉันมั่นใจว่าผู้บริโภคยังไงเขาก็จะอยู่ข้างฉันเพราะว่ามันคุณภาพดีและมันก็จะไม่ขึ้นราคาด้วยในอนาคต 나만 포기 안 하면 된다. ฉันแค่รู้สึกว่าถ้าฉันไม่ยอมแพ้ก็โอเคแล้ว 그러니까 여러분 초대는 한 가지가 아니에요. 수십 가지예요, 지금은. เพราะฉะนั้นการเชิญชวนมันไม่ได้เป็นการเชิญชวนด้วยรูปแบบเดียวนะคะมันมีหลายรูปแบบค่ะ 다같이 제품에 확신을 가진 사람, 세미나에서 확신을 갖는 사람, 혹은 유튜브 동영상, 혹은 페이스북, 혹은 인스타, 또 혹은 내 친구가 해준 마사지 때문에 มันมี 초대는 여러 가지예요. การเชิญชวนมันมีหลายรูปแบบมากค่ะอาจจะเป็นเหมือนกับฉันที่ได้ใช้สกินแคร์ก็ได้หรือบางคนอาจจะมาเริ่มรู้สึกมั่นใจหลังจากที่เข้าร่วมงาน Success Academy หรืออาจจะเป็นบางคนที่ดู YouTube Facebook หรือว่า Instagram หรืออาจจะเป็นการแนะนำที่เพื่อนมาแนะนำมาพูดคุยให้เราฟังคือเราสามารถผ่านการเชิญชวนผ่านวิธีเหล่านี้ได้ค่ะ 요즘에 제가 이제 한국에 석세스 세미나 가면 굉장히 많은 사람들이 그 얘기를 해요. 당신이 임페리얼이 돼서 승급식에 그 스피치 할 때 10억을 기부하겠다 그래서 제가 그걸 보고 애터미 사업을 했습니다. 그런 분들이 제법 많아요. มีหลายคนนะคะที่บอกกับฉันว่าฉันตัดสินใจทำอะโทมี่เพราะว่าคุณเนี่ยตอนที่คุณขึ้น Mastership Promotion เนี่ยคุณบริจาคเงิน30 ล้านบาทค่ะ 돈 번다는 거, 다단계에서 돈 번다는 건 거짓말이야. 그렇게 생각하고 왔는데 그 자리에서 10억을 받는 사람도 본 적이 없는데 그걸 바로 기부하는 걸 보고 내가 애터미는 진짜라는 걸 알았다고 해서 사업을 시작했다는 분들이 고맙다고 당신 때문에 했다는 이야기를 많이 들어요. มีหลายคนมาพูดกับฉันค่ะว่าฉันทำธุรกิจเพราะคุณเลยนะฉันคิดมาตลอดว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นการหลอกลวงมันไม่สามารถได้เงินจริงแต่ว่าฉันกลับเห็นคุณเนี่ยได้เงินแล้วคุณเอาเงินนั้นเนี่ยบริจาคเลยฉันเลยรู้สึกว่าฉันอยากทำได้แบบคุณฉันเลยตัดสินใจทำธุรกิจอะโทมี่เพราะคุณ 근데 진짜 성질 나는 게 뭔지 알아요? รู้ไหมคะว่าอะไรที่ฉันหงุดหงิดมากที่สุด 왜 비전은 나한테 보고 일은 다른 라인 가서 하냐고. ฉันงงว่าพูดคำเนี้ยพูดกับฉันแต่ทำงานจริงๆคือไปทำสายงานคนอื่นค่ะ 그래서 제가 그래요. 라인 바꾸세요. ฉันเลยบอกว่าก็ย้ายสายไปเลย 어쨌든 초대 의미 아셨죠? แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจในส่วนของความหมายของการเชิญแล้วใช่ไหมคะ 예. 제 파트너 중에 하나는 브라질에 축구 유학을 보냈어요. 부모님이. แล้วก็มีพาร์ทเนอร์ของฉันนะคะที่ส่งลูกไปเรียนที่บราซิลด้วยค่ะ 초등학교 때. ตั้งแต่ตอนประถมค่ะ 근데 거기서 이제 축구 시합을 하다가 이제 다리를 다쳐가지고 이제 그걸 포기했어요. แต่ว่าเขาก็เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆนะคะ ตั้งแต่ประถมแล้วก็บาดเจ็บก็เลยยอมแพ้ไปค่ะเลิกเล่น 그래서 다시 한국으로 돌아와야 되는데 꿈을 포기하고 이 친구가 브라질에서 쭉 있다가 멕시코로 칸켄 아시죠? แล้วก็ยอมแพ้ความ 칸쿤. แล้วก็ยอมแพ้ความฝันนะคะ ต้องกลับจากบราซิลนะคะ ไปอยู่ที่เกาหลีแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยไปอยู่ที่เม็กซิโกค่ะ 거기서 6개월 여행을 했대요. 멕시코. แล้วก็เที่ยวอยู่ในที่นั่นเม็กซิโกเนี่ยอยู่ประมาณ6 เดือนค่ะ 근데 너무 좋더래요. แล้ว 멕시코가. เขารู้สึกว่าเขาชอบเม็กซิโกมาก 그래갖고 나 멕시코에서 살고 싶다. 그래갖고 한국을 왔는데 엄마가 이 아들한테 선크림을 준 거예요. 선물로. แล้วก็เขาก็บอกว่าฉันจะตัดสินใจอยู่ที่เม็กซิโกนั่นแหละแต่ว่าก็กลับมาที่เกาหลีก่อนค่ะแล้วก็มาเจอคุณแม่แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ให้ซันครีมค่ะครีมกันแดด 근데 요즘 젊은 친구들은 선크림 많이 쓰잖아요. เพราะว่า 운동선수들. วัยรุ่นหรือว่าคนที่ชอบออกกำลังกายก็จะชอบทาซันครีมใช่ไหมคะ 그러니까 맨날 이 친구는 남자인데도 여자보다 피부가 더 좋아요. 그렇게 관리를 잘 해가지고. ตอนที่น้องเนี่ยเป็นผู้ชายแต่ว่าดูแลผิวหรือว่าใช้ซันครีมอะโทมี่ตลอดแต่ว่าผิวดีกว่าผู้หญิงอีกค่ะ 근데 자기가 써본 선크림 중에 제일 좋은 거예요. แล้ว 에뛰거. เขาก็บอกว่าตั้งแต่ใช้ซันครีมมาในชีวิตเนี้ยของอะโทมี่คือดีที่สุดเลยค่ะ 근데 이 친구는 애터미 할생은 전혀 없었고 엄마도 그냥 소비자였어요. แต่ว่าทั้งคู่รวมทั้งน้องแล้วก็แม่ก็ไม่ได้ทำธุรกิจอะโทมี่นะคะไม่ได้สนใจเป็นแค่ผู้บริโภคค่ะ 근데 그냥 엄마는 무심코 한 얘기예요. 이게 있잖아. 다단계 회사 제품인데 이 회사가 이제 멕시코 지사를 열 거야. 그런 거예요. แต่ว่าแม่ก็บอกน้องนะคะว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์อันเนี้ยมันเป็นของอะโทมี่นะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยจะเปิดสาขาที่เม็กซิโกด้วย 그러니까 얘가 귀가 번쩍 뜨인 거야. แล้วน้องก็เริ่มหูผึ่งค่ะ
자긴 멕시코에서 살고 เพ 싶었는데. ราะว่าน้องเนี่ยอยากอยู่ที่เม็กซิโกใช่ไหมคะ 그런데 자기가 멕시코에 그러면 이거를 갖고 가서 얘기를 하면 이게 직업이 돼서 멕시코에서 살 수가 있네. 갑자기 얘가 생각이 확 바뀐 거예요. 선크림 하나 쓰고. น้องก็เริ่มคิดค่ะว่าเนี่ยฉันชอบซันครีมอันเนี้ยมากเลย ถ้าฉันเอาซันครีมอันเนี้ยไปขายในเม็กซิโกไปทำธุรกิจในเม็กซิโกมันจะต้องไปได้สวยแน่เลย อันนี้คือสิ่งที่น้องเริ่มคิดตอนนั้นค่ะ 여러분 그러니까 사우스 아메리카 아시죠? ทุกคนรู้จักอเมริกาใต้ใช่ไหมคะ 멕시코, เม็กซิ 콜롬비아, โกโคลอมเบีย โคส 코스타리카, ตาริกา 아르헨티나 อาร์เจน 많죠? ตินามีหลายประเทศใช่ไหมคะ 거기가 멕시코 언어로 다 돼요. เพราะว่าที่นั่น 스페인 언어로. ที่นั่นที่เดียวคือรวมทั้งหมดเราใช้ภาษาสเปนค่ะ 근데 브라질만 안 돼. แต่ว่ายกเว้นแค่ที่บราซิลที่เดียวค่ะ 희한하게 브라질은 사우스 아메리카에 속해 있는데 브라질만 포르투갈어를 해. สิ่งที่แปลกนะคะก็คือบราซิลเนี่ยก็อยู่ในอเมริกาใต้เหมือนกัน แต่ว่าใช้ภาษาโปรตุเกสค่ะ 그러니까 자기는 멕시코에 가고 싶은데 언어가 안 되는 거야. แต่ว่าน้องเนี่ยก็อยากไปที่เม็กซิโกแต่ว่าพูดภาษาสเปนไม่ได้ 이 친구가 구글 번역기를 돌려가지고 스페인어로 이렇게 원고를 만들어가지고 SNS란 SNS는 다 올린 거예요. แล้วน้องก็เอาข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะคะไปแปลใน Google Translate เป็นภาษาสเปน แล้วก็ลงบนโซเชียลมีเดียค่ะ 자기 얼굴 사진 올리고 แล้วก็ลงรูปหน้าตัวเองนะคะ 애터미 제품도 올리고 แล้วก็ลงรูปสินค้าโทมี่ 멕시코 지사가 이제 열릴 거다. แล้วก็บอกว่าจะเปิดสาขาที่เม็กซิโก 애터미 알고 싶은 사람은 나에게 연락을 주시오. ใครที่อยากรู้จักอะโทมี่ให้ติดต่อฉัน 이 친구가 키도 크고요. แล้วน้องคือตัวสูงมากนะคะ 딱 멕시코 여자가 좋아할 얼굴이야. เป็นหน้าตาที่สาวเม็กซิโกเนี่ยจะชอบมาก 페이스북에 난리가 난 거야. ๆ ก็คือใน Facebook คือฮอตมากๆค่ะ K-드라마, K-무비에 나오는 한국 남자 되게 좋아 보이죠? เพราะว่าเวลาทุกคนดูหนังเกาหลีหรือว่าซีรีส์เกาหลีเวลาเห็นผู้ชายเกาหลีก็จะรู้สึกว่าหล่อดูดีใช่ไหมคะ 아니에요. ไม่ค่ะไม่ 드라마만 그래. แค่ในซีรีส์ค่ะ แค่ในซีรีส์ 한국 오빠 안 좋아. โอป้าเกาหลีไม่ดีนะคะทุกคน 근데 외국 여자들은 그 드라마만 보고 이게 그 이 남자가 한국 오빠 같은 줄 아는 거야. แต่ว่าสาวเม็กซิโกนะคะ ก็ดูซีรีส์แล้วก็คิดว่าโอป้าเกาหลีจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะคะ 키 크지. 이게 เพราะว่าตัวก็ 좋지. สูงหุ่นก็ดี 얼굴은 뽀얗고 หน้า 예쁘지. ก็ขาว 남자는 한 명도 연락이 안 오는데 멕시코 여자들이 계속 연락 오는 ต 거야. อนนั้นที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียไปนะคะ ไม่มีผู้ชายติดต่อมาเลยค่ะ มีแต่ผู้หญิงติดต่อมาค่ะ 계속 번역기 돌려서 답장을 하는 줄은 모르고 เขาก็ตอบแชทโดยการใช้ Google Translate มาโดยตลอดนะคะ 그래갖고 굉장히 많이 가입시켰어요. แล้วก็สมัครสมาชิกได้หลายคนมากเลยค่ะ 그러니까 코로나 때문에 못 가니까 계속 줌으로 이 페이스북으로 인스타로 그렇게 한 거예요. 왓츠앱으로 막 해가지고. พอช่วงโควิดไปไม่ได้นะคะ ก็คุยกันผ่านซูมผ่าน WhatsApp อะไรต่างๆ ตลอดเลยค่ะ 한 번도 만난 적도 없는데 페이스북으로 인스타로 그 SNS로 줌 미팅을 해갖고 팀장까지 갔어요. แล้วก็เขาเนี่ยไม่เคยไปที่เม็กซิโกเลย คือทำธุรกิจผ่านออนไลน์อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็น Facebook Zoom Instagram อะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายก็คือไปถึงขั้นเป็น Star Master ได้ค่ะ 그래가지고 코로나가 이제 끝나자마자 멕시코로 날아갔어요. พอหมดโควิดปุ๊บก็ไปเม็กซิโกเลยค่ะ 그러니까 멕시코 파트너들이 2년 만에 자기 스폰서를 만난 ก็ 거예요. คือได้ไปเจอ ถือว่าพาร์ทเนอร์เนี่ยเพิ่งได้เจอสปอนเซอร์เกาหลีครั้งแรกในรอบ 2 ปีค่ะ 공항에서. เจอที่สนามบินนะคะ 근데 실물이 더 잘생겼네. ตัวจริงก็คือหลอกกว่าที่เห็นในออนไลน์ค่ะ 더 난리가 났어. ก็ยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่เลยค่ะ 전부 결혼하재. เพราะว่าทุกคนขอแต่งงานหมดเลยค่ะ 그래가지고 지금은 국장인데 다음 달에 본부장가야. ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เป็นสตาร์มาสเตอร์นะคะ เป็นไดมอนด์แล้วก็ตอนนี้เป็นชาลอนนะคะ 그래서 아예 멕시코로 들어갔는데 미국에 이 스페니시들이 많잖아요. แล้วก็อย่างที่จำที่ฉันบอกได้ไหมคะว่าหลาย ๆ ประเทศในอเมริกาใต้เนี่ยใช้ภาษาสเปน 이 스페인 말을 독학을 한 거예요. 자기가 성공하고 싶으니까. ด้วยความที่เขาอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็ฝึกภาษาสเปนโดยตลอดเลยค่ะ 미국하고 멕시코를 왔다 갔다 하면서 한국에는 멤버십이 없어요. 그 친구는
전부 미국하고 멕시코 쪽이. ซึ่งน้องคนนี้นะคะก็คือไม่มีพาร์ทเนอร์ที่เกาหลีเลยค่ะ มีแต่ที่อเมริกาเม็กซิโกอย่างนี้นะคะ ไปกลับเดินทางไปกลับนี้ตลอดเลยค่ะ 그 친구는 뭘로 성공한 거죠? คิดว่าน้องเขาประสบความสำเร็จด้วยอะไรคะ SNS. ด้วย SNS ค่ะ 방법은 여러 개예요. มันมีวิธีที่หลากหลายค่ะทุกคน 네, 그래서 전부 스페인어로 강의하고 스페인어로 미팅하고 미국하고 멕시코 왔다 갔다 해요. น้องก็ไปอเมริกาเม็กซิโกไปมาแบบนี้นะคะ แล้วก็คุยผ่านออนไลน์ผ่านซูม โดยใช้โปรแกรมแปลภาษาสเปนมาโดยตลอดค่ะ 이제 35살이에요. ตอนนี้อายุ 35 ปีค่ะ 한국 매출은 하나도 없어. เพราะว่าไม่มีพาร์ทเนอร์ไม่มีอะไรในเกาหลีเลยนะคะ 여러분도 지금 태국에 있지만 여러분도 글로벌 해야 돼요? 안 해야 돼요? ตอนนี้ทุกคนอยู่ประเทศไทยก็จริง แต่ทุกคนต้องทำไปสู่ global ด้วยไหมคะ 해야 돼요. ต้องทำค่ะ 왜 계속 열리잖아. เพราะว่าอะไรคะ เพราะเราเปิด global ตลอดเลยใช่ไหมคะ 아시겠죠? เข้าใจไหมคะ 그래서 아까 여기 5번째가 뭐냐 하면 화면 띄워주세요. 태국어로 된 ร 거. บกวนเปิดภาษาไทยแชร์สไลด์ให้หน่อย 예, 사업 설명. แล้วก็ 나 사업 설명을 할 줄 안다. เบอร์ 5 นะคะ show the plan ใครที่รู้สึกว่าฉัน show the plan ได้ยกมือค่ะ 오, 박수. ตบมือค่ะ 네, 제가 여러분들한테 진심 어린 하트를 보냅니다. ฉันอยากส่งหัวใจของฉันให้กับทุกคนค่ะ 다시 물어볼게요. ฉันจะ 왜 ถาม 이런다? ฉันจะถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ทำทุกวัน show the plan ทุกวัน 확 줄죠. ดีใช่ไหมคะ 사업 설명은 어떻게 해야 된다? show the plan ต้องทำยังไงคะ 매일. ต้องทำทุก Every วัน single day. every single day ค่ะ 그러면 아무 미팅이 없어. 내가 오늘은 미팅이 다 캔슬됐어. สมมตินะคะว่าวันนี้ไม่มีประชุมอะไรเลยมีติ้งทุกอย่างของเราโดน cancel หมดเลยวันนี้ 그럼 어떻게 해야 돼요? แล้วเราต้องทำไงคะ เราต้องทำไงคะ 그것도 방법인데 อันนั้นก็เป็นวิธีได้เหมือนกันนะคะ 칠판에 서서 그냥 하세요. เราก็แค่เขียนกระดานของเราคนเดียวค่ะ 누구한테? ให้กับใครคะ 내가 나한테. ให้เราคนเดียวค่ะ 내가 나한테. 왜냐하면 저희 이덕우 임페리얼님이 저한테 얘기해 준 게 있어요. เพราะว่า Imperial E Dog U นะคะ เคยพูดกับฉันแบบนี้ค่ะ 사업 설명을 많이 하면 많이 할수록 누가 제일 동기부여를 받는다? ถามว่ายิ่งเราโชว์ the plan ยิ่งเราเขียนบ่อยๆ ใครที่จะได้รับแรงจูงใจมากที่สุดคะ 특히 여러분 보상 플랜을 풀면요. 여러분이 풀면서 이 동기부여가 엄청 돼요. 이거는 무조건 된다. 이 보상 플랜은. โดยเฉพาะแผนค่าตอบแทนนะคะ ยิ่งเราเขียนยิ่งเราพยายามอธิบายให้ได้บ่อยมากเท่าไหร่เนี่ย เราจะยิ่งรู้สึกถึงแรงจูงใจที่มากขึ้นค่ะ 확신이 들어요. เราจะยิ่งรู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ 내 입에서 제일 가까운 데가 어디죠? อะไรที่ใกล้กับปากเราที่สุดคะ 내 귀야, 귀. หูของเราค่ะ 코 아니고! ไม่ใช่จมูกนะคะ 보통 우리가 마주 앉아 지금 여기도 한 1m 차이 더 나잖아요. ปกติเรานั่งเข้าหากันใช่ไหมคะ อย่างตรงนี้ก็ประมาณ1 เมตรใช่ไหมคะ 지금 오늘 이 강의를 하면서 제 가장 동기부여되는 사람이 누굴 것 같아요? ถามว่าการฟังบรรยายแบบเนี้ยคิดว่าใครที่จะสามารถเป็นแรงจูงใจได้มากที่สุดคะ ได้รับแรงจูงใจมากที่สุด 저예요, 저. ตัวเราค่ะ 저예요. 그래서 저는 모든 강의를 저를 위해서 해요. ทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นที่ฉันไปบรรยายเนี่ย ฉันก็จะคิดว่าฉันทำเพื่อตัวฉันค่ะ 여러분하고 저하고 지금 에너지를 주고 받잖아요. ตอนนี้เราเหมือนจะมีรีแอคชั่นต่อกัน มี energy ถึงกันใช่ไหมคะ 말은 달라도 이렇게 내 얘기를 열심히 들어주는구나. ถึงแม้ว่า 아, 고개를 끄덕거리는구나. 아, 애터미는 통하는구나. 제가 저한테 또 확신을 받아요. ถึงแม้ว่าจะพูดคนละภาษา แต่ว่าทุกคนก็ตั้งใจฟังในสิ่งที่ฉันพูดใช่ไหมคะ พอฉันพูดทุกคนก็พยักหน้าก็ตอบฉัน ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ 여러분 사업 설명 이렇게 하다 보면 정말 이상한 질문하는 사람들 많아요. เวลาที่เราแนะนำแผนธุรกิจหรือว่า show the plan นะคะ จะชอบมีคนถามคำถามแปลกๆกับเราค่ะ 제가 이게 칠판이 없어서 ตอน 설명을 นี้ 못하는데 ไม่มีกระดานนะคะ ฉันก็เลยอธิบายไม่ได้แต่ว่า 막 이렇게 보상 플랜을 풀어요. ฉันก็เขียนนะคะ เขียนแผนค่าตอบแทน 그러다 보면 우리가 5천만 대 가면
PV를 더 이상 돈으로 환산해주지 않고 자꾸 아래로 내려준다 그러잖아요. 초보자들한테. ปกติทุกคนที่มาใหม่ๆก็จะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าคะแนนเราเนี่ย PV ที่แมทสูงสุดก็คือ50 ล้าน50 ล้านใช่ไหมคะ 그죠? n분의 1로 합쳐진다고. เพราะว่ามันจะแมทสูงสุดได้เท่านี้เพราะเรามีจุดสูงสุดใช่ไหมคะ 그때 딱 2명이 있었거든요. 제가 사업 설명할 때. ตอนนั้นที่ฉันบรรยายนะคะมี2 คนอยู่ข้างหน้าค่ะ 근데 은행원 출신들이었어요. 2명의 남자가. เป็น2 คนเป็นผู้ชายนะคะ 근데 한국 남자들은 이 바디랭귀지가 있어요. ปกติผู้ชายเกาหลีเขาก็จะมี body language นะคะ 한국 오빠들은 드라마에선 스윗한데 현실에서는 좀 여자를 무시해. แล้วก็โดยปกติในซีรีส์เนี่ยโอป้าเกาหลีก็จะแบบดูนุ่มนวลดูหวานๆนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงนะคะโอป้าเกาหลีชอบเหยียดผู้หญิงค่ะ 까오리 오빠한테 속으면 안 돼. อย่าโดนโอป้าเกาหลีหลอกนะคะทุกคน 이덕우도 나쁜 오빠야. อีโดอูก็เป็นโอป้าที่ไม่ดีเหมือนกันค่ะ 그러니까 여자가 이렇게 남자분들 앞에서 설명을 하잖아요. 그럼 대부분 한국 남자들은 이러고 있어요. ปกติถ้าสมมติเวลาผู้หญิงมาบรรยายข้างหน้า แล้วผู้ชายนั่งฟังนะคะ จะแบบ 무시하는 행동이에요. ทำท่าทีเหมือนเหยียดหรือว่าไม่ค่อยถูกใจไม่ชอบนะคะ 태국 오빠들은 안 그럴 거야. ฉันคิดว่าโอป้าคนไทยน่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ 그래요? 어때요? เป็นไงคะที่ไทย 똑같아요? เหมือนไหมคะ เหมือนไหมอันตุกกะเต๋ออันตุกกะเต๋อ 그러면 ฟังอย่างนี้เหรอคะ คนไทยฟังอย่างนี้เหรอคะ 나도 이러고 들어 이러고. เพราะว่าตอนถ้าเป็นที่เกาหลีจะฟังอย่างนี้ค่ะ 너 한번 떠들어 봐라 แต่ว่า 이러고. ไหนลองพูดซิไหนพูดมาซิ 근데 점점 공감하잖아요. แต่ถ้าเรา 이렇게 몸이 แต่พอ 앞으로 ฟัง 가. ไปเรื่อยๆแล้วเขาเริ่มรู้สึกอินจากเงยก็จะ 잘 듣고 있다는 얘기. เอ็นมาข้างหน้าค่ะ 네. 그리고 어느 순간 이렇게 돼. แล้วพอไปเรื่อยๆจากอย่างนี้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ค่ะ 그래서 잘 됐는데 제가 5천만 포인트까지만 돈으로 인정을 해주고 그 나머지는 이제 초보자들한테 내려준다 포인트가. 그리고 n분의 1로 이제 합쳐진다 그랬더니 이 남자가 갑자기 이렇게 무대 위로 뛰어 올라온 거예요. พอฉันบอกนะคะว่าแมทชิ่งสูงสุด50 ล้าน50 ล้านส่งแค่นี้มีจุดสูงสุดของรายได้พอฉันพูดนะคะ อยู่ๆผู้ชายเขาก็ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ 그래서 뭐라고 했냐면 포인트가 다 어디로 갔냐. แล้วเขาก็ถามว่าแล้วที่เหลือหายไปไหนหมดล่ะ 또 어떤 분들은 이렇게 크게 얘기하는데도 안 들린다 그래요. แต่ว่าบางคนใช่ไหมคะต่อให้ฉันพูดดังอย่างเงี้ยบางคนไม่ได้ยินก็มี 그리고 글씨를 크게 쓰는데도 잘 안 보인다 그래요. ต่อให้เขียนตัวใหญ่ๆ ก็ยังบอกว่าไม่เห็น 좀 당황해요. 처음에 초볼 때는. พอตอนแรกๆฉันก็อาจจะรู้สึกเกรงใช่ไหมคะพอเจอคนพูดแบบนี้ 근데 나 이상한 한국 오빠를 많이 만났거든. ด้วยความที่ฉัน 사업 เจอ 설명하면서. โอป้าเกาหลีแปลกๆเยอะค่ะ เวลาที่ฉันไปบรรยาย 그러니까 이제 경험이 쌓이면 잘 안 들린다면 뭐라 그래요? 귀 파세요. 그러고 เพราะฉะนั้นด้วยประสบการณ์ของฉันนะคะ เวลาที่ฉันบรรยายแล้วมีคนบอกว่าไม่ได้ยินฉันจะตอบไปเลยค่ะว่าไปแค่หูสิ 그리고 잘 안 보여요. 글씨가 그러면 눈 크게 뜨세요. 그래요. ถ้าบอกว่ามองไม่เห็นเลยก็บอกลืมตากว้างๆสิ 그러니까 많이 할수록 늘어요. ถ้ายิ่งเราทำไปเรื่อยๆ เราจะยิ่งเก่งค่ะ เราจะยิ่งคล่อง 그리고 누가 제일 동기부여를 받냐? แล้ว 내 ถามว่า 귀에서 나가는 말을 제일 빨리 듣는 내 귀가 제일 많이 이해를 해요. ถามว่าใครที่ได้รับแรงจูงใจมากที่สุดก็คือเรา หลังจากที่เราพูดออกจากปากสิ่งที่จะได้ยินไวสุดก็คือหูของเรา เพราะว่าหูของเราอยู่ใกล้ปากของเรามากที่สุดค่ะ ทุกคนทำทุกวันค่ะ 매일 방콕에서만 했겠어요? 하루는 방콕, 하루는 파타야. 그렇죠? แล้วอีกอย่างเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำที่กรุงเทพเสมอไปนะคะ วันหนึ่งอาจจะเป็นกรุงเทพวันหนึ่งอาจจะเป็นพัทยาก็ได้ 하루는 콩캣. วันหนึ่งอาจจะเป็นขอนแก่น 돌아다녀. 하루에 3번 했어요. ไปเรื่อยๆนะคะ วันหนึ่ง2 รอบ อันนี้มันก็กลายเป็นความสามารถของเราค่ะ 들어요? เราถามว่าใครได้ยินคนแรกคะ 내 귀. หูของเราค่ะ แล้วก็แผนการตลาดนะคะ ปกติแล้วเวลาที่สปอนเซอร์โชว์ the plan นะคะพาร์ทเนอร์ก็จะทำด้วยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการควรนิ่งใช่ไหมคะ 그러니까 여러분들이 원고를 만드셔야 돼요. เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเป็นต้นแบบค่ะ 10분짜리, 1시간짜리, 1시간 반짜리, 2시간짜리. ต้นแบบเวอร์ชันนะคะ เวอร์ชัน20 นาที30 นาที1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง30 นาทีค่ะ 여러분 1분 안에 애터미 알리는 방법이 사업 설명하는 방법이 뭐가 있을까요?
ทุกคนลองคิดดูนะคะว่าวิธีการที่เราจะสามารถแนะนำอะโทมี่ได้ในเวลา1 นาทีเนี่ยมีอะไรบ้าง 뭐가 있을까요? คิดว่ามีอะไรบ้างคะ 내 명함에다가 홈페이지 주소 볼펜으로 쫙 긋고 내 아이디하고 비번 알려주는 거예요. ง่ายๆมากค่ะก็คือให้เราใส่ username ของเรานะคะลงไปบนนามบัตรของเราค่ะ 그게 1분 안에 알리는 อัน 거예요. นี้คือเราสามารถทำได้ภายใน1 นาทีค่ะ 되냐? ฉันทำแบบนี้บ่อยค่ะที่สนามบิน เพราะว่าถ้าเราใส่ลิงก์โฮมเพจเข้าไปบนนามบัตร ถ้าเราเข้าไปในโฮมเพจมันมีทุกอย่างมีข้อมูลทุกอย่างของ Atomy เลยใช่ไหมคะ มีแผนค่าตอบแทน 근데 내 아이디하고 비번 들고 들어가면 내 수당 나오잖아요. แล้วก็ถ้าเรามีทั้ง user แล้วก็มีพาสเวิร์ดของเราแล้วถ้าเขาเข้าไปดูเขาก็จะเห็นค่าคอมที่เราได้ด้วยใช่ไหมคะ 그럼 내가 진짜 돈을 버는 사람인지 아닌지 그 사람이 알아요, 몰라요? แล้วถามว่าเขาจะรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยได้เงินจริงหรือว่าได้ไม่จริง 제일 빨리 애터미 사업 소개를 하는 방법? 명함이에요. วิธีที่ฉันคิดว่าง่ายที่สุดแล้วก็สั้นที่สุดนะคะก็คือการให้นามบัตรค่ะ 명함, 비즈니스 명함, 비즈니스 카드 갖고 다니시는 분. มีใครที่มีนามบัตรธุรกิจอะโทมี่ไหมคะเห็นไหมคะมีไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำมีใครที่ถือนามบัตรด้วยแล้วก็ถือโน้ตบุ๊กด้วยเวลาทำธุรกิจมีไหมคะเห็นไหมคะว่ามีไม่เยอะนะคะ ตรงนี้ก็มี2 อย่างค่ะ 타일랜드는 성공하기 어렵겠네. ฉันก็เริ่มคิดนะคะว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมันประสบความสำเร็จยากละ 그건 부정적인 사람. อันนี้คือเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบนะคะ 또 다른 사람은 긍정적인 사람. 타일랜드 시작도 안 했네. แล้วก็สำหรับคนที่มองโลกในแง่บวกนะคะก็จะคิดว่าเฮ้ยประเทศไทยตอนนี้ถือว่ายังไม่เริ่มได้วยซ้ 해볼만 하자. ำนั้นต้องทำแล้วแหละ 두 가지 관점이 생겨. จะมี2 คนแบบนี้ค่ะ 똑같은 현상에 대해서. มันเกิดขึ้นจริงนะคะ 저는 1번일까 2번일까요? ต้องคิดดูนะคะว่าฉันเป็นแบบที่1หรือเป็นแบบที่2คะ 2번이에요. เป็นแบบที่ 시작도 안 2ค่ะ 했네. ฉันรู้สึกว่าโอ้ยยังไม่เริ่มด้วยซ้ 비즈니스 카드도 안 갖고 다니고 노트북도 안 와, 갖고 매복, 다니는 노트북. 사람들이 이렇게 많아? ำไม่พกนามบัตรมีเยอะมากเลยใช่ไหมคะ 그럼 아직도 많이 남았네. ฉันก็รู้สึกว่าโอ้ยงั้นก็ยังเหลืออีกไกลเลย 이해되세요? เข้าใจไหมคะ 예, 사업 설명이고요. อันนี้เป็นโชว์แพลนนะคะ 다음은 후속 관리예요. ต่อไปเป็นติดตามผลค่ะ 이건 초보자들 잘 들으셔야 돼요. อันนี้คนที่เป็นมือใหม่จะต้องฟังให้ดีเลยนะคะ 왜 나만 안 되지 이러는 분들도 한국은 이거 6번에서 굉장히 많은 이 중간 리더들이 여기에서 많이 헤매요. มีหลายคนแม้กระทั่งลีดเดอร์ที่เกาหลีนะคะ ก็สับสนในหัวข้อนี้ค่ะ แล้วก็ชอบถามคำถามว่าทำไมฉันยังไม่ได้สักทีทำไมฉันถึงทำไม่ได้สักที 이덕우 총단장님도 아마 이 부분에서 분명히 강의를 여러분들한테 하셨을 것 같은데 แล้วก็คิดว่า Imperial Edo U ก็น่าจะบรรยายเกี่ยวกับหัวข้อนี้ไปบ่อยแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ 우리는 여러분 제품도 쓰게 했고 세미나도 했어요. 왔어요. 그러면 다 무슨 생각을 하냐면 이 사람이 무조건 사업을 할 것이다라고 생각을 해요. หลายๆคนนะคะจะชอบคิดว่าเราให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วให้เขามางานสัมมนาแล้วแสดงว่าเขาเนี่ยจะต้องเริ่มทำธุรกิจแน่นอนคนส่วนใหญ่ชอบคิดแบบนี้ค่ะ 그런데 대부분 내 기대와 같아요, 달라요? แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนอย่างที่เราคิดไหมคะ 달라요. ไม่ค่ะ 예, 그게 당연한 거예요. เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะ 제가 늘 얘기하거든요. 사람들은 다 때가 있어요. 타이밍. ฉันพูดเสมอนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีไทมิ่งหรือว่ามีจังหวะเวลาค่ะ 박미영 단장 같이 이더구 임페리얼처럼 듣자마자 이거는 무조건 된다. 나는 임페리얼이 된다. 라고 생각하고 바로 셀프 리더로 하는 사람들은 거의 없습니다. ฉันบอกได้เลยนะคะว่ามีน้อยคนมากค่ะที่คิดว่าฟังปุ๊บแล้วจะเข้าใจว่าอันเนี้ยได้แน่นอน อันเนี้ยได้แน่นอนทำได้แน่นอนเหมือน Imperial Edo U หรือว่า Master Park Myeong รู้นะคะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยคุณภาพดีรู้ว่ามันจะเป็นเงินได้แต่ว่าฉันคิดว่าฉันทำไม่ได้ฉันคงไม่สำเร็จหรอกมีคนแบบเนี้ย 99.99% เลยค่ะ 다 뭐라 그래요? 다 좋은데 지금은 아니야. คนจะชอบพูดว่าอะไรคะว่ามันก็ดีนะมันดีหมดเลยแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ 전 세계 동일해요. อันนี้เหมือนกันหมดทั่วโลกค่ะ 그럼 어떻게 해야 되죠? เราต้องทำยังไงคะ 예스가 나올 때까지 계속 가는 거. เราจะต้องไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะ say yes ค่ะ 정말 여러분들이 함께하고 싶은 사람들은 처음에 안 합니다.
ส่วนใหญ่นะคะ คนที่เราอยากให้เขามาทำธุรกิจกับเราเนี่ย เขาจะไม่มาเลยตั้งแต่แรกหรอกค่ะ 우리 오빠도 저한테 왔죠. 딸려왔죠. พี่ชายฉันก็มาหาฉันตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหมคะ 등록했죠. ฉันก็สมัครไป 네, 쫓겨났죠. ฉันก็ไล่เขาไป 그 후로 한 번도 안 왔어요. แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่มาอีกเลย 왜 안 왔을까? แล้วทำไมถึงไม่มาคะ 저는 푸시하면 할수록 도망가요. เพราะว่ายิ่งฉันไล่เขาเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งหนีไปค่ะ 내버려둬야 돼, 저 같은 사람은. คนนิสัยแบบฉันต้องปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวค่ะ 진짜. 그런 찡찡, 사람 나가? 있어요. 한국에 많아요. มันมีคนแบบนี้เยอะค่ะที่เกาหลี 자기 주장이 강하고 자기 의지가 강하고 똑똑할수록 그런 사람이 많아요. มันมีคนที่ฉลาดแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยถูกต้องยืนหยัดมั่นใจในความคิดของตัวเองมันมีคนแบบนี้เยอะค่ะ 저를 설득한 게 누구였다고요? แล้วถามว่าอะไรคะที่โน้มน้าวฉันได้ 화장품. ผลิตภัณฑ์ค่ะ 화장품이라니까 우리 오빠가 아니라고요. ไม่ใช่พี่ชายฉันค่ะแต่เป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ 박한길 회장님이 아니에요. 네, 저는 잘- 한참 지나서였고. ไม่ใช่ท่านประธานปาร์คฮันกิวด้วยนะคะ ของท่านประธานเนี่ยคือหลังจากนั้นอีกค่ะ 제가 얘기했죠. 화장품이 나한테 말을 걸었다고. จำได้ไหมคะที่ฉันบอกว่าผลิตภัณฑ์มันพูดกับฉัน 매일 밤 말을 걸었다. 좋지 너무 좋지 ผ 이러면. ลิตภัณฑ์มันพูดกับฉันทุกคืนเลยค่ะว่าดีใช่ไหมล่ะดีใช่ไหมล่ะดีใช่ไหมล่ะ 예. 그러니까 내가 스스로 깨닫기 전에는 절대 안 움직이는 사람들이 있어요. มันมีหลายคนค่ะที่ต่อให้คนมาชวนแค่ไหนเนี่ย ถ้าตัวเองไม่รู้สึกได้ด้วยตัวเองเนี่ยจะไม่มีวันเริ่มทำแน่นอน 그런 사람을 자꾸 가서 하자 그러면 어떡하죠? แล้วถ้าเรายิ่งไปเร่งเร้ายิ่งไปหาเขาแบบนี้เรื่อยๆจะเป็นไงคะ 그냥 가버려. เขาก็จะยิ่งหนีค่ะ เขาจะไล่เราค่ะ 근데 처음에는 여러분들이 구분이 잘 안 돼요. ตอนแรกๆเราอาจจะแยกลักษณะคนแบบนี้ไม่ค่อยได้นะคะ 근데 자꾸 하다 보면 이제 알게 되는 거예요. แต่ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเข้าใจค่ะ 후속 관리는 여러분 제품을 써본 사람들한테 가서 이 제품을 쓰면서 불편한 게 없는지 세미나에 왔는데 이해되는 부분이 혹시 있으면 의심되는 부분이 있으면 가서 내가 그거를 설명해 주는 것도 후속 관리지만 제일 중요한 건 뭐냐면 후속 관리는 안 하겠다는 사람들을 계속 그 사람의 그 성향에 맞게 그러니까 저 같은 사람은 내버려둬야 되는 거고 잊을만 하면 문자 하나 보내고 전화 한 통 하는 게 좋아요. การติดตามผลในที่นี้นะคะ อาจจะหมายถึงว่าการที่เราให้เขาได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเราไป follow up เขาไปติดตามเขาว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างโอเคไหมมีอะไรไม่โอเคหรือเปล่า หรือหลังจากที่เราชวนเขามางานสัมมนาแล้วเราไปติดตามผลกับเขาว่ามีอะไรที่สงสัยไหมไม่เข้าใจหรือเปล่าแล้วอธิบายเขาก็ได้นะคะและก็อาจจะมีอีกแบบหนึ่งที่เราไปแนะนำเขาแล้วเราเจอนิสัยที่หลากหลายหน้าที่ที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเข้าหาเขาให้ตรงกับรูปแบบนิสัยของเขานะคะ โดยเฉพาะคนที่มีนิสัยอย่างฉันนะคะ ก็คือต้องปล่อยไว้คนเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเร่งเร้ามากนะคะ อาจจะโทรศัพท์หาบ้างบางครั้งค่ะ 만일에 그때 15년 전에 스마트폰이 있었다면 우리 오빠는 분명히 저한테 계속 석세스 세미나하고 신상품 나오는 거고 그거를 문자로만 보내지 저를 찾아오진 않았을 거예요. 제 잘- 성격을 아니까. ด้วยความที่พี่ชายของฉันรู้จักนิสัยของฉันดีนะคะ ถ้าเป็น15 ปีก่อนในสมัยที่มันยังไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ พี่ชายฉันเนี่ยก็คงส่งข้อความมาหาฉันว่ามางานสัมมนาสิมีสินค้าใหม่ออกมาแล้วนะ อาจจะอัปเดตข้อมูลให้กับฉันผ่านทางสมาร์ทโฟนตลอดนะคะ แต่ไม่มาหาฉัน 저는 오빠가 원데이랑 석세스 세미나에 한 번도 데려다 준 적이 없어요. 제가 갔어요. 제 발로. ทุกๆ ครั้งนะคะที่ฉันไปงานวันเดย์หรือว่างาน Success Academy เนี่ยพี่ชายฉันไม่เคยไปส่งฉันเลยค่ะ ฉันไปเองทุกๆ ครั้งเลยค่ะ 나 같은 사람은 어때요? คนนิสัยของฉันเป็นยังไงคะ 오늘 세미나 가는데 제가 데리러 차 태워주러 갈게요. 그러면 저는 저 다리 있거든요. 그래요. นิสัยแบบฉันนะคะ เวลาที่คนมาบอกฉันว่าไปสัมมนากับฉันไหมคะเดี๋ยวฉันไปส่ง ฉันจะชอบตอบว่า ฉันก็มีขาค่ะ 진짜. 내가 내 발로 가면 되지. 뭘 남의 수고를 끼쳐. แล้วก็จะคิดตลอดค่ะว่าฉันมีขาฉันก็ไปของฉันเองได้ ฉันจะไปกวนคนอื่นทำไมล่ะ 누가 세미나 비용 대준다 그러면 뭐라 그래요? 저 어린애 아니거든요. เวลามีคนมาชวนฉันบอกจะไปส่งฉันบอกว่าฉันไม่ใช่เด็กนะคะ 왜 내가 받으면 나도 돌려줘야 เพ 되잖아. ราะอะไรคะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าถ้าฉันได้อะไร ฉันก็ต้องให้อะไรคืนกลับไปด้วย 너무 친절하게 접근하면 우리 같은 사람은 도망가요. ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเข้ามาแบบว่าใจ
ใจดีมากๆอย่างเงี้ยคนอย่างแบบฉันจะชอบหนีค่ะฉันไม่ชอบ 부담스러운 거 싫거든. เพราะฉันไม่ชอบอะไรที่มันกดดันหรือว่าเป็นภาระเป็นบุญคุณค่ะ 근데 어떤 분들은 매일 전화하고 매일 문자하고 가끔 가서 밥을 먹고 그렇게 다정하게 해주는 걸 좋아하는 분들, 그런 분들은 그렇게 해야 되는 거예요. แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เขาไม่ได้ต่อต้านมากๆนะคะเช่นโทรหาก็ไม่ได้ว่าอะไรส่งข้อความไม่ได้ว่าอะไรไปทานข้าวเลี้ยงข้าวไม่ได้ว่าอะไรแบบนี้เราก็ทำต่อไปได้เรื่อยๆอะค่ะ 여기 앞에 두 분 일어나 보실래요? คนข้างหน้ารบกวนลองยืนหน่อยได้ไหมคะ turnaround. หันหลังนะคะ 네. 이분이 남매예요. อันนี้เป็นพี่น้องกันนะคะ 여기가 제일 막내 동생. อันนี้เป็นน้องเล็กค่ะ ผู้ชายเป็นน้องเล็กนะคะ 여기가 누나예요. อันนี้เป็นพี่สาวค่ะ 근데 이 동생이 이 누나한테 애터미 얘기 몇 번 할게요. ลองคิดดูนะคะว่าน้องชายเนี่ยแนะนำพี่สาวให้ทำอะโทมี่กี่ครั้ง 300번이 넘는데. มากกว่า300ครั้งค่ะ 네. 이제 앉으세요. นั่งค่ะ 같은 형제인데도 300번 얘기했대. ขนาดเป็นพี่น้องกันนะคะ ต้องพูดถึงตั้ง300ครั้งเลยค่ะ 근데 둘 다 로얄 마스터야. แต่ว่าสุดท้ายก็เป็น Royal Master ทั้งคู่ค่ะ 네. 근데 요 위에 오빠가 하나 있는데 그분도 작년엔가 로얄 마스터 됐어요. แล้วก็มีพี่ชายข้างบนด้วยนะคะ พี่ชายโตกว่านี้นะคะ ปีที่แล้วก็เพิ่งเป็น Royal Master ค่ะ 음. 저희 집은 그러니까 이 집은 로얄 마스터가 3명 있고 저희 집은 임페리얼 마스터가 2명 있죠. ครอบครัวนี้นะคะมี Royal Master 3 คน แต่ว่าครอบครัวฉันมี Imperial 2 คนค่ะ 근데 자랑하려는 게 아니라 제가 드리고 싶은 말씀이 이 후속 관리에서 이 집안하고 우리 집안은 성향이 전혀 다르다. อันนี้ฉันไม่ได้จะอวดนะคะ แต่ฉันอยากจะบอกให้ฟังว่า นิสัยของครอบครัวนี้กับนิสัยของครอบครัวฉันนะคะมันต่างกันค่ะ 우리 오빠는 나한테 회원가입하고 땡. ฉันสำหรับครอบครัวฉันนะคะฉันรู้สึกว่าสมัครสมาชิกจบ 한 번도 후속 관리 안 했어요. ไม่มีในส่วนของติดตามผลอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะ 왜? เพราะอะไรคะ 왜 나는 푸시하면 도망가거든. เพราะว่าฉันไล่ตลอดค่ะ 근데 이 집안은 계속 얘기해야 돼. 한 얘기 또 하고 한 얘기 또 하면 300번을 넘게. 그래야 해. แต่ว่าครอบครัวนี้เป็นสายตื้อนะคะแบบว่าพูดซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง300ครั้งพูดเหมือนเดิมก็ยังพูดอยู่ค่ะ 나는 우리 오빠가 300번 찾아오면 딴 나라로 가버려. ถ้า 귀찮아. เป็นฉันนะคะ ถ้าพี่ชายฉันมาพูดกับฉัน300ครั้งฉันจะหนีไปอยู่ประเทศอื่นเลยค่ะ 전화번호도 바꿔버려. ฉันจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ 이해되세요? เข้าใจไหมคะ 그러니까 여러분이 이 후속 관리를 내 입장에서 생각하면 여러분은 너무 괴로워. ถ้าสมมติว่าในส่วนของการติดตามผลเนี่ยเรานึกถึงแต่มุมมองของเราอาจจะรู้สึกว่ามันยากที่จะทำนะคะ 상대방의 성향을 보셔야 돼요. เพราะฉะนั้นเราต้องดูนิสัยของฝ่ายตรงข้ามด้วยค่ะ 첫 번에 예스하는 사람 없어요. ไม่มีใครที่ say yes ตั้งแต่แรกค่ะ 그러니까 우리는 이 후속 관리는 노를 예스로 바꾸러 가는 거예요. ในส่วนของการติดตามผลนะคะ เราเรียกได้ว่ามันเป็นกระบวนการของการเปลี่ยนจาก no เป็น yes ค่ะ 여러분 강정호 크라운 기억나시죠? 올해 왔을 텐데. ทุกคนจำคังจองอกคาวมาสเตอร์ได้ใช่ไหมคะเหมือนท่านมาปีนี้อยู่ 지난달에 이희정 로얄 왔죠? แล้วก็เดือนที่แล้ว Royal Master อีฮีจองมาใช่ไหมคะ 장난 아니죠? 와! 그 사람도 이관데. อีฮีจองก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันใช่ไหมคะก็แบบวีดไว้เหมือนกันใช่ไหมคะ 그 사람 제 파트너예요. เขาเป็นพาร์ทเนอร์ของฉันเหมือนกันค่ะ 네. 근데 그 강정호 크라운은 제가 1년 8개월을 쫓아갔어요. แต่ว่าในส่วนของคังจองอกเนี่ยฉันใช้เวลา1ปี8เดือนค่ะในการตามตื้อเรื่อยๆนะคะ 한 달에 한 번. ไปเดือนละครั้งค่ะ 그게 내 전략이었어요. อันนี้เป็นกลยุทธ์ของฉันค่ะ 한 달에 한 번 가서 저는 뭐 했냐면 제 아이디하고 비번을 주고 왔어요. ทุกๆครั้งนะคะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยฉันจะให้ user กับ password ของฉันค่ะ 들어가서 보라고. ให้เข้าไปดู 그러고 조금 얘기하고 나왔거든요. ฉันพูดแค่นิดเดียวค่ะแล้วฉันก็กลับออกมาเลย 나 가자마자 그거 찢어서 버렸대요. แล้วพอฉันออกไปปุ๊บเธอก็ฉีกทิ้งเลยค่ะ 응. 하기 싫으니까. เขาไม่อยากทำค่ะ 근데 잊을만 하면 내가 또 가. แต่ว่าพอเวลาผ่านไปฉันก็ไปอีกค่ะ 또 애터미 얘기하다 또 주고 와. พอพูดเรื่องอะโทมี่ฉันก็ให้อีกค่ะ 또
찢어. แล้วก็ฉีกอีก 그러거나 말거나 나는 또 가. แล้วฉันก็กลับอีกค่ะ 한 달 있다 또 가. อีกเดือนหนึ่งก็กลับมาอีกค่ะ 또 애터미 우리 오빠 돈 얼마 번다 얘기하고 또 줘. ฉันก็เล่าให้ฟังค่ะว่าพี่ชายฉันหาเงินได้เท่าไหร่นะนี่เอาไปดูสิ 또 찢어. แล้วก็ฉีกอีกค่ะ 계속 했어요. 제가 계속 갔어. ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันก็ไปหาเรื่อยๆเลยค่ะ 언제까지 갔을까요? ถามว่าไปจนถึงเมื่อไหร่คะ 세미나 온다 그럴 때까지. จนกว่าเขาจะมางานสัมมนาค่ะ 예. 세미나 온다 그럴 때까지. จนกว่าเขาจะมางานสัมมนานะ 근데 คะ 여기에서 중요한 게 있어요, แต่ 여러분. ว่าสิ่งที่สำคัญตรงนี้นะคะ 강정호 크라운은 내 말에 설득된 게 아니에요. อย่างคังจองอกนะคะ เขาไม่ได้โดนโน้มน้าวด้วยคำพูดของฉันค่ะ 15년 전에는 한국에서 모든 보험은 도어투도어로만 가능했어요. แล้วก็สัก15 ปีที่แล้วนะคะ ที่ประเทศเกาหลีเนี่ย ส่วนใหญ่บริษัทประกันนะคะ จะมีลักษณะที่เหมือนกันค่ะ 직접 만나야 돼, 고객을. ก็คือการที่เราจะต้องไปเจอจะไปเจอลูกค้าแบบออฟไลน์ตัวต่อตัวเท่านั้นค่ะ 근데 제가 강정욱 총장을 계속 만나러 가는 1년 8개월쯤에는 한국의 보험회사들이 광고를 했어요. แต่ว่า 인터넷에서 보험 상품을 팔겠다고. ค่ะ แต่ว่าในช่วงเวลาที่ฉันไปเจอคังจองอกคาวมาสเตอร์นะคะ มันเริ่มเปลี่ยนจากวิธีเดิมก็คือที่จะต้องไปเจอตัวต่อตัว มันสามารถเป็นแบบโฆษณาออนไลน์ได้แล้วค่ะ บริษัทประกันเกาหลีตอนนั้น 애터미 같이 이 커스터머하고 직거래하겠다고. ก็คือสามารถสื่อสารแล้วก็เจรจากันโดยตรงได้นะคะ กับลูกค้าเลยผ่านออนไลน์ 그러니까 강정욱은 빨리 그 시대를 읽은 거예요. แล้วคังจองอกคาวมาสเตอร์ก็เริ่มนึกถึงยุคเวลายุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปค่ะ 내 수입이 줄겠구나. แล้วก็เริ่มคิดว่าถ้าเปลี่ยนไปแบบนี้รายได้ฉันต้องลดลงแน่นอน 애터미 같이 보험 상품을 커스터머하고 이 컴퍼니가 직거래해버리면 보험 가격이 낮아지는 대신에 보험을 도어투도어로 팔고 다니는 사람들의 일거리가 줄잖아요. แล้วเธอก็เริ่มคิดได้นะคะว่าถ้าสมมติว่ามันไปแบบเป็นรูปแบบออนไลน์ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย การที่มีเซลล์ไปเจอลูกค้าตัวต่อตัวแบบนี้อาชีพเหล่านี้จะหายไปรายได้ก็จะหายไปด้วย 그러니까 강정욱 씨가 내가 뭔가 일거리를 내 수입이 줄 거니까 부업거리를 찾아야 되겠구나 할 때 그때 내가 또 나타난 거야. ตอนนั้นนะคะคังจองอกคาวมาสเตอร์นะคะก็เริ่มคิดว่างั้นถ้าเป็นแบบนี้รายได้ฉันลดลงเนี่ยคงไม่ได้แล้วฉันคงต้องหางานเสริมที่จะมาเพิ่มรายได้ให้กับฉันเพราะจังหวะนี้ฉันก็ไปเจอเธออีกครั้งหนึ่งค่ะ 그러니까 제가 매달 한 번씩 20번째 만에 처음으로 저한테 물어봤어요. 얼마 버냐고. ตอนนั้นนะคะจำได้ไหมคะที่ฉันบอกว่าไป1 เดือน 1 ครั้งฉันไปแบบเนี้ยอยู่ประมาณ20 ครั้งคังจองอกคาวมาสเตอร์เพิ่งถามฉันครั้งแรกเลยค่ะว่าแล้วหาได้เท่าไหร่ล่ะรายได้เท่าไหร่ 한 번도 안 물어봤어요. เธอไม่เคยถามอะไรแบบนี้กับฉันเลยนะคะ 이 사람은 완전히 다단계는 절대 돈 버는 사람이 없다는 생각이 머리에 꽉 차 있었거든요. เพราะว่าเธอคิดอยู่ในหัวฝังอยู่ในหัวเลยค่ะว่าคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไม่สามารถมีรายได้ที่แท้จริงได้ ซึ่งเธอนะคะทุกๆครั้งที่ฉันไปหาเธอเนี่ยเหตุผลที่ฉันให้ user กับ password นะคะเพื่อให้เธอเข้าไปดูว่าฉันมีรายได้เท่าไหร่แล้วข้างล่างของฉันเนี่ยมีพาร์ทเนอร์มาสมัครกี่คนแล้วค่าคอมมิชชั่นจากเลขน้อยๆเนี่ยขึ้นไปมีเท่าไหร่ฉันต้องการจะให้เธอดูแต่ว่าทุกครั้งที่ฉันเอาไปให้เนี่ยเธอก็ฉีกมันทิ้งตลอดเลยใช่ไหมคะเธอก็เลยไม่รู้เกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้เลยค่ะ 여기서 여러분들이 여러분의 생각과 저는 계속 강정호 씨가 자기 밑에 계보도 하고 제 수입이 늘어나는 걸 볼 거라고 착각을 했던 거고 ตอนนั้น 잃어버리는 줄 몰랐던 거예요. 그건 나중에 알았어. ซึ่งตอนนั้นนะคะฉันก็เข้าใจผิดค่ะฉันคิดว่า user กับ password ที่ฉันให้คังโจคาวมาสเตอร์ไปเนี่ยเธอเข้าไปดูตลอด แต่ว่าในความเป็นจริงคือเธอฉีกมันทิ้งตลอดนะคะซึ่งฉันเนี่ยเพิ่งมารู้หลังจากนั้นคือฉันเข้าใจผิดว่าเธอดูตลอดนะคะฉันเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเวลาฉันกลับเนี่ยเธอฉีกมันทิ้งตลอดเลย 이 사람은 본인의 상황이 어려워지니까 관심을 가진 거지 저한테 설득당한 게 아니에요. สุดท้ายแล้วนะคะเธอก็ไม่ได้ถูกฉันโน้มน้าวแต่ว่าเธอเนี่ยรู้สึกโน้มน้าวก็เพราะว่าเธอเริ่มรู้สึกว่าสถานการณ์ชีวิตของเธอเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแล้วก็กำลังจะยากลำบากมากขึ้นค่ะ 우리 오빠도 저를 가입만 했지 후속 관리 안 했잖아. พี่ชายฉันก็เหมือนกันค่ะแค่ให้ฉันสมัครสมาชิกแต่ว่าไม่ได้มา follow up ใช่ไหมคะ 제 후속 관리는 누가 했어요? แล้วถามว่าใคร follow up ฉันคะ 화장품이. สกินแคร์ค่ะผลิตภัณฑ์ค่ะ 저를 후속 관리한 거야. ผลิตภัณฑ์นะคะ 부정을 긍정으로 เป 바꿔줬거든. ลี่ยนจากในแง่ลบมาเป็นแง่บวกค่ะ 이해되세요? เข้าใจไหมคะ
저는 그냥 얘가 마음이 바뀔 때까지 그냥 계속 간 거예요. 상황이 바뀔 때까지. ผมก็ไปฉันก็ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเปลี่ยนใจจนกว่าสถานการณ์ของเขาจะเปลี่ยน 그러니까 제가 20번 찾아갔을 때 처음으로 제 수입이 궁금했던 거예요. ฉันไปถึง20ครั้งเลยค่ะกว่าเขาจะเริ่มสงสัยในรายได้ของฉันค่ะ 얼마 버냐고. ถามว่าได้เท่าไหร่หาได้เท่าไหร่ 근데 나는 계속 내 아이디하고 비번을 줬기 때문에 봤을 거라고 착각했고 แต่ว่าฉันเข้าใจผิดค่ะฉันคิดว่าเธอรู้มาโดยตลอดเพราะว่าฉันให้ user กับ password ไว้ตลอดเลย 웃긴 건 뭐냐면 지금도 내가 안 줬대. แล้วสิ่งที่ตลกคืออะไรรู้ไหมคะเธอบอกฉันว่าเธอไม่เคยให้ฉันนี่ 내가 19번을 줬는데 안 줬다는 거예요. ฉันให้ไปหลายครั้งมากค่ะแต่เธอบอกว่าเธอไม่เคยให้ฉัน 지가 다 찢어버려 놓고. เพราะว่าเธอฉีกทิ้งไปเอง 그게 여러분 나와 내가 만나는 사람과의 생각의 차이예요. อันนี้มันถือว่าเป็นความคิดที่แตกต่างของเรากับคนที่เราไปเจอนะคะ 내 생각하고 다르다니까. มันต่างจากสิ่งที่เราคิดค่ะ 그래서 제가 노트북으로 보여줬죠. ฉันก็เปิดโน้ตบุ๊กให้ดูค่ะ 근데 이 친구는 깜짝 놀란 게 뭐였냐면 돈이 이렇게 올라간 게 아니고 밑에서부터 천천히 가다가 이렇게 올라갔는데 이게 계속 이 돈이 유지가 되면서 이렇게 올라가고 이렇게 올라가고 여기에서 알아본 거예요. แต่สิ่งที่เธอตกใจนะคะมันไม่ใช่ยอดเงินที่มันขึ้นแบบขึ้นเป็นกราฟแบบนี้นะคะแต่มันเป็นยอดเงินที่ค่อยๆค่อยๆขึ้นพอขึ้นมาถึงจุดหนึ่งก็สามารถเมนเทนได้นะคะแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เมนเทนได้แล้วก็ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ 내가 수입이 이렇게 올라갔다 이렇게 떨어졌다는 거는 뭐예요? 베팅한 거잖아. แต่ถ้าสมมติว่าการที่เรามีรายได้ขึ้นลงแบบนี้หมายความว่าไงคะหมายความว่าเรา betting ใช่ไหมคะ 매출을 친 거잖아. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเป็นการที่เราปลอมแปลงถือว่าเป็นการปลอมแปลงยอดขายนะคะ 근데 이렇게 밑바닥에서 이렇게 하다가 이렇게 해서 수입이 유지가 되면서 이렇게 올라갔다는 건 뭐예요? แต่ว่าการที่มันค่อยๆขึ้นแล้วก็สามารถรักษาระดับได้แล้วก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆแบบนี้หมายความว่าไงคะ 소비자가 많다는 얘기. เพราะว่าเรามีผู้บริโภคเยอะนั่นเองค่ะ 그죠? ใช่ไหมคะ 수입이 유지된다는 건 진짜잖아. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการที่เราสามารถรักษาระดับได้อันนี้แหละค่ะเป็นการบอกว่ามันซื่อตรงค่ะ 이 사람은 보험을 하는 사람이라 거기에 주목한 거예요. ด้วยความที่เธอทำบริษัทประกันมาก่อนนะคะเธอก็เลยสนใจกับตรงนี้มากๆเลยค่ะ 그 다음에 나오는 얘기는 뭐예요? 나같이 이제 회장님을 보러 가야 돼. เหมือนแล้วสุดท้ายเป็นไงคะก็เหมือนฉันเลยค่ะคืออยากไปเจอ CEO ค่ะ 세미나 언제 하냐고. ถามว่าจะไปงานสัมมนาเมื่อไหร่ 그래서 매주 목요일 날 세미나를 왔어요. ฉันก็พามางานสัมมนาทุกๆวันพฤหัสนะคะ 근데 네 번째 오는 날은 혼자 안 오고 코가 큰 여자 박미영을 데리고 왔어. แล้วก็พอครั้งที่4นะคะเธอไม่ได้มาคนเดียวแล้วค่ะเธอพาผู้หญิงที่จมูกใหญ่มาด้วยนะคะก็คือว่าผู้หญิงค่ะ 그러니까 강정욱 씨는 내가 거의 2년을 쫓아가도록 아무 생각이 없었는데 그 사람이 데리고 온 사람은 단번에 알아보고 A4 용지에다 보상 플랜을 풀라 그러더니 세미나 듣자마자 다음날 탁 사표 쓰고 애터미 하잖아. อย่างฉันนะคะฉันใช้เวลาโน้มน้าวคังจองอกถึงเกือบ2ปีนะคะแต่ว่าคังจองอกเนี่ยเวลาที่เขาไปแนะนำไปโน้มน้าวนะคะเขาใช้เวลาแค่แป๊บเดียวกับกระดาษ A4 1แผ่นพออธิบายเสร็จคือเตะเก้าอี้แล้วก็ไปลาออกเลย 이제 이해되세요? ตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ 제가 박미영이라는 다단계를 위해서 태어난 것 같은 여자를 만나기 전까지 제가 한 거는 그 사람을 알고 있는 그 강정옥이라는 여자를 매달 한 번씩 20번을 찾아간 거예요. ซึ่ง 한 번도 안 빼고. ก่อนที่ฉันจะได้เจอกับปาร์คมิยองที่เป็นผู้หญิงที่เหมาะกับการทำธุรกิจเครือข่ายมากๆนะคะก่อนที่ฉันจะได้เจอเขาเนี่ยฉันได้ไปเจอกับคังจองอกโดยที่ฉันใช้เวลาลงทุนกับเขาไปเกือบ2ปีนะคะไปเดือนละครั้ง20ครั้งกว่าจะเกิดการตัดสินใจนั้นค่ะ 그러니까 자기는 20번을 듣고도 애터미를 할까 말까 생각 중이었는데 자기가 데리고 온 사람은 딱 세미나 한 번 듣고 바로 사표 쓰고 애터미하러 뛰어드니까 이 사람도 얼떨결에 따라 나온 거야. สุดท้ายแล้วเธอเนี่ยใช้เวลาตั้ง20ครั้งต้องให้มีคนมาหาถึง20ครั้งกว่าจะเริ่มตัดสินใจว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีแต่ว่าคนที่เธอรู้จักเนี่ยฟังแค่ครั้งเดียวตัดสินใจเลยมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยมีความเชื่อมั่นขึ้นไปอีกว่าโอเคงั้นควรจะไปด้วยกัน 대부분의 이 애터미 비즈니스 하다 보면요. 스폰서가 강하게 이끌려서 끌려온 사람보단
내가 데려온 사람이 자기보다 더 미쳐 날뛰어서 얼떨결에 하다가 성공한 사람이 많아. ส่วนใหญ่นะคะฉันบอกได้เลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะจะไม่ได้เจอสปอนเซอร์ที่ชอบบังคับชอบเคี่ยวเข็นให้ไปงานสัมมนานะคะแต่ว่าไปเจอคนที่ไปเจอพาร์ทเนอร์ที่มีไฟแรงกว่าสปอนเซอร์แล้วมันก็ไฟแรงไปด้วยกันแล้วก็ประสบความสำเร็จคนแบบนี้จะมีเยอะกว่าค่ะใน Atomy 이게 운명이에요. อันนี้มันถือเป็นโชคชะตานะคะ 그리고 내가 막 같이 했으면 하고 공들였던 그 사람보다 그 사람은 안 하고 그 사람이 소개한 사람이 더 열심히 하는 경우가 더 많아요. แล้วก็มีหลายครั้งมากค่ะที่คนที่เราเนี่ยอยากทำด้วยมากๆอยากทำธุรกิจด้วยมากๆเราอยากให้เขาทำเนี่ยเขาไม่ค่อยทำแต่วันหนึ่งเขาตัดสินใจแล้วเขาไปชวนคนอื่นมาเนี่ยเขากลับชวนมาได้ง่ายมากๆเลยทั้งๆที่ตอนแรกเราชวนเขาแทบตายแต่ว่าเขาไม่มานะคะ 인생 내 뜻대로 안 되죠? สุดท้ายแล้วชีวิตเรามันก็ไม่เป็นไปตามใจของเราใช่ไหมคะ 예, 저도 30대, 40대는 인생이 내 맘대로 되는 줄 알았죠. ตอนที่ฉันประมาณอายุ30-40ฉันก็คิดว่าชีวิตมันเป็นไปตามใจฉันนะคะ 60 넘으니까 내 뜻대로 되는 거 한 개도 없어. แต่พอฉันถึง60เมื่อไหร่นะคะฉันก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นไปตามได้ดั่งใจฉันสักอย่างเลยค่ะ 그냥 매일매일 최선을 내가 할 일을 하면 되더라고. เพราะว่าเราก็ยังจะต้องตั้งใจทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดอยู่ดีค่ะ 저는 다시 젊어지고 싶은 생각 1도 없어요. ฉัน 난 지금이 좋아. ฉันรู้สึกว่าฉันชอบชีวิตในตอนนี้มากเลยค่ะ ฉันไม่อยากจะเด็กลงไปถึงวัยตอนที่ฉันสาวๆเท่าไหร่ค่ะ 난 30대로 안 돌아가고 싶어. ฉันไม่อยากกลับไปตอนที่ฉันอายุ30ค่ะ 또 후속 관리에 대해서 여러분이 이해하는 게 도움이 많이 되실 겁니다. ฉันคิดว่าถ้าทุกคนเข้าใจในข้อ6ที่เป็น follow up นะคะหรือว่าติดตามผลจะทำให้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นค่ะ 여러분이 직급이 높아질수록 사실은 이 상담 부분이 굉장히 여러분의 성공을 또 좌우해요. แล้ว 7번. แล้วก็ข้อ7นะคะยิ่งถ้าตำแหน่งของทุกคนสูงมากขึ้นเท่าไหร่นะคะข้อ7เนี่ยยิ่งจะเป็นตัวสำคัญหรือว่าเป็นตัวหลักที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้เลยค่ะก็คือการให้คำปรึกษาค่ะ 예, 컨설테이션. consultation ค่ะ 그런데 대부분이 상담을 잘하는 사람과 못하는 사람이 있어요. ปกติแล้วก็จะมีคนที่ทั้งให้คำปรึกษาเก่งกับไม่เก่งใช่ไหมคะ 그냥 말만 해. แค่พูดเฉย 제가 아까 말씀드렸죠. ๆจำได้ไหมคะที่ฉันบอก 머리로 생각하는 거하고 글로 쓰는 건 다르다고. ว่าสิ่งที่เราคิดในหัวกับการที่เราเขียนลงไปในกระดาษเนี่ยมันต่างกัน 머리로 생각하는 건 굉장히 감정적이에요. ถ้าคิดในหัวมันจะเป็นอะไรที่เป็นด้านอารมณ์มากกว่าค่ะ 근데 글로 쓰는 건 굉장히 논리적입니다. แต่ว่าถ้าเป็นการเขียนลงไปในกระดาษมันจะเป็นเชิงทฤษฎีค่ะ 여러분이 말로 하면 이 상담이 싸움이 되는 경우가 많아요. ถ้าใช้คำพูดนะคะการให้คำปรึกษาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้ค่ะ 혹은 누군가를 헐뜯거나 หรือเราอาจจะแบบพูดผิดหรือว่าทำให้ติดขัดใจอะไรคนอื่นนะคะ 그건 시간 낭비예요. เพราะว่าก็จะทำให้เป็นการเสียเวลาโดยเปล่าค่ะ 비즈니스 이거 상담은 중요하잖아요. การให้คำปรึกษาในการทำธุรกิจเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่ทุกคนจะสามารถให้คำปรึกษาโดยใช้ในเชิงทฤษฎีมากกว่าเชิงอารมณ์นะคะ ทุกคนจะต้องมีสมุดโน้ตพกติดตัวด้วยค่ะ 첫 번째 개보도. อันนี้คือข้อแรกผังกลุ่มนะคะ 내 왼쪽과 오른쪽에 사업자가 몇 명 있는지. ต้องดูว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเรามีนักธุรกิจกี่คน 어느 쪽이 대실적이고 어느 쪽이 소실적인지. ฝั่งไหนเป็นฝั่งขาอ่อน ฝั่งไหนเป็นฝั่งขาแข็งนะคะ 그리고 조금 이따 설명할 A코어 체크리스트라는 게 แล้ 있어요. วก็เดี๋ยวฉันจะอธิบายเพิ่มเติมในอีกข้างหลังนะคะ ก็คือในส่วนของ 8 core checklist ค่ะ 그게 이게 A4 용지로 하면 한 달짜리 일정표가 나오거든요. เดี๋ยวมันจะมีกระดาษนะคะที่อยู่ในกระดาษ A4 แล้วก็สามารถเช็คลิสต์ได้เป็นระยะเวลา1 เดือนค่ะ 8가지 항목을 내가 매일매일 체크하는지 거기에 대한 체크리스트. เป็นเช็คลิสต์ที่เราสามารถเช็คได้นะคะว่าเราทำกี่ข้อครบ8 ข้อไหมในทุกๆวันในระยะเวลา1 เดือนค่ะ 그리고 하위 매출. 보름 동안에 내 좌와 우의 하위 매출을 그거를 가지고 가셔야 แล้ว 돼요. ก็ยอดขายข้างล่างในผังกลุ่มของเรานะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาทุกๆ15 วันค่ะ 그리고 인생 시나리오. แล้วก็ไลฟ์ซีนาริโอค่ะ 이게 보시면 제가 아까 빼먹었는데 แล้วก็มีอันหนึ่งที่ฉันข้ามไปนะคะ 꿈과 목표에서 ความฝันและเป้าหมาย 이거를 그림으로 설명한 게 애터미 라이프 시나리오거든요. สิ่งที่จะสามารถทำให้มันเห็นภาพได้ที่ Atomy ของเราเรียกมันว่าไลฟ์ซีนาริโอค่ะ
ก็คือการเอาความคิดของเรามาวาดเป็นรูปภาพมาเขียนลงเป็นตัวหนังสือค่ะ 여러분 이거 하시죠? ทุกคนเขียนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ 예, 이건 한국 사람들이 한 거고. อันนี้เป็นของที่คนเกาหลีเขียนนะคะ 네, 나라별로. ก็เห็นนะคะว่ามีแต่ละประเทศมีประเทศไทยตุรกีนะคะ 나라별로. ของแต่ละประเทศนะคะ 이거 제 파트너들이 보내준 อันนี้ 거거든요. เป็นอันที่พาร์ทเนอร์ส่งมาให้ฉันนะคะ 이거를 같이 들고 가서 상담을 하셔야 돼요. เราจะต้องถืออันเนี้ยไปด้วยแล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะ 스폰서가 파트너가 오로지 나 한 명일 땐 다 알아요. ถ้าสมมุติว่าเรามีพาร์ทเนอร์คนเดียว เราจะรู้ของพาร์ทเนอร์ของเราหมดค่ะ 근데 여러분들이 파트너가 많잖아요. แต่ว่าทุกคนมีพาร์ทเนอร์หลายคนใช่ไหมคะ 그럼 파트너들을 전부의 꿈과 목표가 뭔지 잘 몰라요. ก็อาจจะทำให้เราจำความฝันแล้วก็เป้าหมายของพาร์ทเนอร์ของเราทุกคนไม่ได้ 근데 말로 하면 너무 장황해. 한국 여자들은 울어. 상담하다가 이러면서. ถ้าเอาไลฟ์ซีนาริโอมาพูดนะคะ ก็คือจะอ้วนเวอร์ยืดยาวมากนะคะ บางคนพูดก็ถึงกับร้องไห้งอแงเลยนะคะ 어떤 땐 나도 울어. บางครั้งฉันก็ร้องไห้นะคะ 상담이 돼요, 안 돼요? แบบนี้ได้ไหมคะ 안 돼. ไม่ได้ค่ะ 그래서 아까 제가 얘기한 어쩌나. 대로 예, อันนี้นะคะ 여기 어. 있어야 돼요. ต้องเปิดบนหน้าจอให้หน่อยนะคะ 계보도, ตรงกับข้างล่างเลยค่ะ 에이코아 방금. 체크리스트, เอ็ดคอเช็คลิสต์ 그리고 ยอด 하이매치, ขายข้างล่างนะคะ แล้วก็ไลฟ์ซีนาริโอ 인생 시나리오. 내가 왜 이 일을 하는지를 스폰서가 아는 게 중요해요. ว่าทำไมเราถึงต้องทำสิ่งเหล่านี้สปอนเซอร์ของเราจะต้องรู้ด้วยค่ะ 제 파트너 중에 하나가 계속 나는 중국에 가서 사업을 하고 싶어요. 중국에 가서 사업을 하고 싶어요. 중국에 아는 사람 있으면 소개시켜 주세요를 계속 얘기하고 다녔거든요. มีพาร์ทเนอร์ของฉันนะคะ พูดกับฉันบ่อยมากว่าฉันอยากไปทำธุรกิจที่ประเทศจีนค่ะ ช่วยแนะนำคนจีนที่รู้จักให้หน่อย ฉันอยากไปทำธุรกิจที่ประเทศจีนพูดแบบนี้ซ้ำๆหลายรอบกับฉันบ่อยมากเลยค่ะ 그 주변에 중국의 미친 여자로 소문이 난 거야. ก็จะมีข่าวลือนะคะว่าเอฟเยคนเนี้ยมันบ้าประเทศจีน 진짜로. จริงๆค่ะ 그래서 어떤 사람이 그 얘기를 들은 거예요. แล้วก็มีคนได้ยินข่าวลือนี้นะคะ 중국에 가서 사업하고 싶은 여자가 우리 동네에 있다. ว่ามีคนนึงอยากไปทำธุรกิจที่ประเทศจีนเนี่ยเขาอยู่แถวบ้านเรา 그래서 연결을 해줬어. สุดท้ายก็คอนเน็กชันให้นะคะ ติดต่อให้ 그래서 지금 중국 가서 사업해요. แล้วตอนนี้เขาก็ได้ไปทำธุรกิจที่ประเทศจีนจริงๆค่ะ 그래서 여러분 알리셔야 돼. 스폰서가 내 꿈과 목표를 알아야 돼요. เพราะฉะนั้นเราจะต้องสปอนเซอร์ให้พาร์ทเนอร์ของเรารับรู้เป้าหมายหรือว่าความฝันของเราด้วยค่ะ 진짜로 알게 된 순간 그 사람의 꿈과 목표를 응원하게 되거든요. เพราะว่าถ้าเรารู้เมื่อไหร่เราจะรู้สึกอยากให้กำลังใจเขาค่ะ 이 네 가지 계보도하고 체크 A코아 체크리스트하고 하이매출하고 인생 시나리오를 얘기하게 되면 이걸 갖고 가서 이렇게 눈으로 보여주면서 하게 되면 절대 남을 헐뜯거나 싸우거나 욕하지 않아요. ถ้าสมมติตอนที่เราให้คำปรึกษานะคะ เราเอา4อย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอเช็คลิสต์ยอดขายข้างล่างไลฟ์ซีนาริโอหรือว่าผังกลุ่มนะคะ ไปให้คำปรึกษาเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดการทะเลาะวิวาทหรือว่ามีปัญหากันสักเท่าไหร่ค่ะ 진짜 눈으로 정확하게 논리적인 상담을 해야 되거든요. จะต้องเป็นการให้คำปรึกษาที่เป็นเชิงทฤษฎีนะคะ ที่สามารถสัมผัสได้เขียนลงไปได้บนกระดาษ 여러분 한국 드라마 보면 맨날 싸우죠. ถ้าทุกคนเคยดูซีรีส์เกาหลีจะเห็นใช่ไหมคะว่าชอบมีฉากทะเลาะกัน 매일 싸워. ทะเลาะกันทุกวัน 특히 한국 여자가 แล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงเกาหลีนะคะ จะชอบมีฉากถกแขนเสื้อ ฉากถกแขนเสื้อแล้วก็ 그럼 죽는 수가 เกี่ยวผ 있어. มนะคะ 너는 오늘 나랑 죽을 때까지 싸우는 거야. 이 신호야. 바디랭귀지야. ชอบมีฉากนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึง body language ที่จะบอกว่า วันนี้แหละเธอตายแน่อะไรอย่างนี้นะคะ 한국 남자들을 부인이 머리를 딱 누르면 어떤 일이 일어나요? 도망가. ส่วนใหญ่นะ 빨리 쳐야 돼. ที่ 그냥 죽어. ที่ประเทศเกาหลีนะคะ เวลาที่สามีเห็นภรรยาเริ่มถกแขนเสื้อ เริ่มเก็บผมเริ่มอะไรแล้วอย่างนี้นะคะ ผู้ชายเกาหลีหนีทุกคนค่ะ 한국 남자들은 싸우면 어떻게 하는 줄 아세요? 옷을 벗어요. รู้ไหมคะว่าผู้ชายเกาหลีปกติเวลาต่อสู้ทำไงคะเขาจะถอดเสื้อผ้าค่ะ 나도 몰라. 자켓을 딱 벗어. ถอดหมดเลยค่ะ ถอดแจ็คเก็ตถอดเสื้อถอดรองเท้าด้วย 그럼
그럼 그것도 빨리 피하시는 게 좋아. อันนี้หนีดีกว่านะคะ 태국 분들은 안 그러세요. ที่ไทยคนไทยน่าจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะ 성공의 8단계 제일 마지막 순서 할게요. แล้วก็ต่อไปอันสุดท้ายจะเป็น8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะคะ 복제, duplication. แล้วก็cloning นะคะ 그러면 여기에서 미숙한 그러니까 아마추어 스폰서들이 많이 저지르는 실수가 있어요. มันมีสปอนเซอร์มือสมัครเล่นหลายคนนะคะที่ชอบทำผิดพลาดค่ะ 애터미 사업을 어떻게 하면 잘합니까? 하고 물어보면 이 아마추어 스폰서는 물건을 많이 팔아라. 나가서 사업자를 잡아와라. 돈 많은 사람을 센터를 차려라. 이런 얘기를 해. 그러니까 말이 다 달라요. ส่วนใหญ่นะคะเวลาที่มีพาร์ทเนอร์มาถามสปอนเซอร์ว่าจะทำยังไงถึงประสบความสำเร็จสปอนเซอร์ที่เป็นมือสมัครเล่นนะคะจะชอบบอกว่าขายของให้ได้เยอะๆสิเปิดศูนย์การเรียนรู้สิไปหาคนรวยๆมาสิไปหานักธุรกิจมาสิจะชอบพูดแบบนี้นะคะ 프로 스폰서는 그런 얘기 안 해. แต่ว่าสปอนเซอร์ที่เป็นโปรเฟชชั่นอลไม่พูดแบบนี้ค่ะ 성공의 8단계를 얘기해. ต่อไปขอเปิดเป็น8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะคะ 이해되세요? เข้าใจไหมคะ 왜냐? 성공의 8단계 안에 모든 게 다 들어있어요. เพราะอะไรคะเพราะว่าทุกๆอย่างทุกๆข้อความสำคัญมันอยู่ใน8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จทั้งหมดค่ะ 이것대로 하세요. แค่ทำตามนี้ก็พอค่ะ 이렇게 얘기해 주는 거예요. พูดแบบนี้ก็พอค่ะ 성공의 8단계라는 게 있는데 이게 전부다. 그런데 이게 1번에서 8번까지 그러니까 쭉 순서가 돼 있는데 1번 꿈과 목표, 2번 결단, 3번 명단 작성, 4번 초대, 5번 사업 설명, 6번 후속 관리, 7번 상담. 이거를 순서대로 하는 것 목의 복제예요. สุดท้ายถ้ามีพาร์ทเนอร์มาถามเรานะคะว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่เราต้องตอบก็คือ มีคำตอบเดียวก็คือ8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จค่ะ บอกเขาไปเลยว่ามีตั้งแต่ข้อแรกกำหนดเป้าหมายกำหนดความฝันและเป้าหมายนะคะ ตัดสินใจลิสต์รายชื่อ เชิญชวนแนะนำธุรกิจ แล้วก็โชว์ the plan นะคะ ติดตามผล แล้วก็ cloning บอกเขาไปว่านี่คือคำตอบของการประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องทำตามลำดับให้ได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่แข็งแกร่งหรือว่ากลุ่มที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไล่ตั้งแต่ Imperial Master หรือว่า Leader ลงมา หรือแม้กระทั่งคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจกลุ่มเขาทั้งกลุ่มอะค่ะ เข้าใจใน8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จตั้งแต่แรกดีมากๆค่ะ เข้าใจแล้วก็สามารถลงมือทำได้ด้วย อันนี้คือการ cloning ค่ะ เพราะว่าการไม่ขาดงานสัมมนาไปทำงานทุกวัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญถูกไหมคะ แต่ว่ามันเป็นแค่บางข้อที่อยู่ใน8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จค่ะ 그렇죠? 하나만 하면 안 돼요. 8개를 다 하시는 거예요. เราจะทำแค่บางข้อหรือว่าข้อเดียวไม่ได้นะคะ เราจะต้องทำให้ครบทั้ง8 ข้อค่ะ 이 성공의 8단계 중에서 실제 우리가 할 때 임페리얼이나 크라운 마스터들이 제일 부닥치는 가장 어려운 게 이 duplication 여기가 제일 어려워요. ฉันบอกได้เลยนะคะว่าใน8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จเนี่ยแม้กระทั่ง Imperial หรือว่า Crown Master นะคะก็รู้สึกเหมือนกันว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือ duplication หรือว่า cloning ค่ะ 복제를 이해시키는 거. เพราะว่ามันจะต้องทำให้เกิดการ cloning ขึ้นมาได้นะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราอธิบายค่ะ 내 뒤에 있는 사람도 똑같이 하는 거예요. แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเราก็จะทำตามเหมือนเราค่ะ 내 뒤도, และข้างหลังของเขาก็ด้วยเหมือนกัน 내 뒤도 และข้างหลังต่อๆไปด้วยค่ะ 모두가. ทุกคน 그러면요 가장 강력한 그룹이. ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะคะ จะกลายเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ 많은 분들이 저를 부러워하거든요. 임페리얼 마스터라고. มีหลายคนอิจฉาค่ะ อิจฉาฉันนะคะ เพราะว่าฉันเป็น Imperial Master 저는 아니에요. แต่ว่าฉันไม่ค่ะ เพราะฉันยังไม่รู้สึกว่าฉันน่าภาคภูมิใจสักเท่าไหร่ค่ะ 내 좌우에 10명의 임페리얼 마스터, 제 오른쪽에 10명의 임페리얼 마스터가 나와야 나는 자랑스러운 임페리얼 마스터인 거예요. ฉันจะภูมิใจในตำแหน่งของฉันก็ต่อเมื่อฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของฉันมี Imperial Master 10 คน 10 คนค่ะ ควรจะต้องเป็นแบบนั้นไม่ใช่เหรอคะ 저는 제가 임페리얼 마스터가 되는 게 목표가 아니에요. เป้าหมายของฉันไม่ใช่การเป็น Imperial Master อย่างเดียวนะคะ 애터미에서 가장 강력한 그룹을 가진 사람. แต่ฉันอยากจะเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในอะโทมี่ค่ะ 말뿐이 아니고
ไม่ใช่แค่คำพูดนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นยอดขายของทุกคนถูกไหมคะ 그죠? ใช่ไหมคะ 그러면 나는 그게 내 노력이 증명이 안 되잖아. สุดท้ายถ้าสมมติว่าเราตั้งใจทำงานมากๆขยันมากๆแต่สุดท้ายแล้วยอดขายเราไม่ขึ้นแล้วเราไม่ได้ค่าตอบแทนสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เป็นหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าเราประสบความสำเร็จไม่ได้ถูกไหมคะ 나 혼자 임페리얼 마스터인 게 뭐가 그렇게 자랑스러워요? การที่ฉันเป็น Imperial Master อยู่คนเดียวอย่างนี้มันน่าภาคภูมิใจตรงไหนคะ 나는 가장 강력한 임페리얼 마스터가 되는 게 제 목표거든요. เป้าหมายของฉันคือฉันต้องการเป็น Imperial Master ที่มีกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ 또 저 요새 영어 공부하고 있어요. สมัยช่วงนี้ฉันเริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่อยู่นะคะ 네. ฉันพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าฉันอยากเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น ฉันก็เลยเริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ค่ะช่วงนี้ 제가 두바이를 갔더니 통역이 필요 없더라고. ตอนที่ฉันไปดูไบนะคะแทบไม่ต้องใช้ล่ามเลยค่ะ 그 나라에 200국가가 있어요. 200국가가 일하러 와 있어요. 워킹 เพ 비자로. ราะว่าที่นั่นนะคะมีหลายสัญชาติมากกว่า200สัญชาตินะคะมาทำงานเป็น working visa อยู่ในดูไบค่ะ 1000만 명이 있는데 그중에 실제 그 로컬 피플들은 100만도 안 되고 900만이 전 200국가에서 그 워킹 비자로 돈 벌러 온 사람들이. เป็นเปอร์เซ็นต์ที่คนที่อยู่ในประเทศนั้นเนี่ยหลักล้านคือไม่ใช่คนดูไบด้วยซ้ำค่ะส่วนใหญ่เป็นต่างชาติที่ถือ working visa มาทำงานในประเทศดูไบนะคะ 땅덩어리가 작으니까 사람들이 바글바글바글해. ด้วยความที่ประเทศเป็นประเทศที่ขนาดเล็กนะคะ ก็เลยทำให้มีคนเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นนิดนึงค่ะ 멀어봤자 차로 2시간이에요. เพราะว่าจะไปไหนก็แค่2ชั่วโมงค่ะไม่นานไปกว่านี้ 두바이에서 아부다비까지 차로 2시간. จากดูไบไปอาบูดาบีนะคะ ใช้เวลาแค่2ชั่วโมงค่ะนั่งรถ 인디아가 250만 있어요. ที่อินเดียนะคะอยู่ที่ประมาณ25ล้านใช่ค่ะ25ล้านประชากร600 인디아 2.5 밀리언. 2.5 ล้าน 250만. ใช่ไหมคะถูกไหมเอ่ย 예, 1 밀리언이 100만이니까 ใช่ 2.5 밀리언. 2.5 ล้านนะคะ 네. 근데 그 인도 오픈했죠? แต่ว่าเราก็เปิด 오픈했잖아 이미. สาขาที่ประเทศอินเดียไปแล้วใช่ไหมคะ 인도네시아 사람, 필리핀 사람, 거기 투르키예 사람, 카자흐스탄 사람, 애터미가 이미 오픈한 나라 사람들이 거기 다 있어요. มีหลายสัญชาติมากค่ะที่อยู่ในอินเดียนะคะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียตุรกีต่างๆ มากมายไปทำธุรกิจในอินเดียค่ะ 근데 영어 못하면 워킹 비자가 안 나오니까 영어를 다 잘해. แล้วก็คนส่วนใหญ่นะคะที่ไปทำงานที่นั่นเนี่ยก็คือพูดภาษาอังกฤษได้นะคะมี working visa ค่ะ 우리가 타일랜드 오면 타일랜드 통역 구해야 되고, 인도네시아 가면 인도네시아 통역 구해야 되고, 필리핀 가면 필리핀 통역 구해야 되고, 러시아 가면 또 러시아 통역을 구해야 돼. 통역 때문에 돌아버릴 것 같아. ฉันนะคะเวลามาประเทศไทยเนี่ยก็ต้องใช้ล่ามไปฟิลิปปินส์ก็ต้องใช้ล่ามไปอินโดนีเซียก็ต้องใช้ล่ามไปฟิลิปปินส์ก็ต้องใช้ล่ามนะคะเวลาที่ต้องใช้ล่ามเนี่ยฉันปวดหัวมากเลยค่ะ 돈도 너무 많이 들어. ต้องใช้เงินด้วยนะคะ 근데 그 나라 가니까 200국가가 다 영어로 하나로 다 통일이 되는 แต่ 거야. ว่าตอนที่ฉันไปดูไบนะคะก็คือมีสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้หมดเลย เพราะว่ามีคนที่ไปทำงานเป็น working visa ใช้ภาษาอังกฤษกันทั้งนั้นเลยค่ะ 태국에서 일하러 온 분들 많아요. ก็มีคนที่มาทำงานที่ประเทศไทยเยอะเหมือนกันนะคะ 근데 영어로 대화가 돼. แล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้ 제가 무슨 생각했겠어요? แล้วฉันจะคิดว่าฉันจะคิดยังไงคะ 여기다. 여기다. ที่นี่แหละ 영어 하나로 다 되네. ถ้าภาษาอังกฤษได้ก็คือที่นี่แหละ 그럼 이 사람들이 정보는 두바이에서 들었지만, 우리나라에도 애터미가 있네? 알려야지. ถึงแม้ 필리핀에도 열렸다고? 필리핀에 알려야지. 이게 계속 인앤아웃이 되는 거예요. 애터미 정보가. สุดท้ายต่อให้มีจุดเริ่มต้นได้ข้อมูลมาจากดูไบนะคะ แล้วถ้าได้ข้อมูลว่าที่ประเทศไทยก็มีสาขาที่ประเทศอื่นก็มีสาขาสุดท้ายแล้วมันสามารถมีคอนเน็กชันการเชื่อมต่อไปมาได้ค่ะ 그 옆에 사우디아라비아도 있고, 쿠웨이트도 있고, แล้วก็มีซาอุดิอาระเบียนะคะกระเถิบไปเรื่อยๆข้างล่างก็มีในโซนแอฟริกาด้วยค่ะ 그러면 제가 영어 공부해야 돼요? 안 해야 돼요? แล้วคิดว่าฉันควรจะเรียนภาษาอังกฤษไหมคะ 해야 되는 거예요. ควรค่ะ 임페리얼을 더 많이 만들려면. เพราะว่าฉันต้องการจะสร้างอิมพีเรียลให้ได้เยอะมากขึ้นค่ะ 근데 제가 60 넘었다 그랬죠? จำได้ไหมคะที่ฉันบอกว่าฉันอายุมากกว่า60แล้ว 영어 단어 10개 외우면 다음날 하나 기억나. ฉันเรียนสมมติวันนี้ฉันเรียน10คำวันต่อมาฉันจำได้แค่คำเดียวค่ะ
미칠 것 같아. 내 머리가 바보가 됐어. ฉันรู้สึกว่าสมองฉันเริ่มไม่ค่อยทำงานแล้วค่ะ 근데 애터미 사업하고 똑같아요. แต่ว่าธุรกิจอะโทมี่ก็เหมือนกันค่ะ 내가 9개를 잊어먹는다고 오늘 영어 수업을 빠지면 나는 또 이제 영어 공부를 안 해. ถ้าสมมติว่าเราลืมนะคะ แล้วเราไม่ศึกษาต่อสุดท้ายเราก็จะลืมมันไปตลอดชีวิตค่ะ เหมือนกันภาษาอังกฤษก็เหมือนกันอะโทมี่ก็เหมือนกันค่ะ 그럼 나는 새로운 임페리얼을 못 만들어. สุดท้ายแล้วก็จะทำให้ฉันไม่สามารถสร้างอิมพีเรียลคนใหม่ได้ค่ะ 그 어떻게 해야 돼요? เราต้องทำไงคะ 10개 잊어먹고 하나 남았어. 또 그날 10개 했는데 또 하나 남았어. 30이라면 나는 30개, 300개의 단어를 외웠지만 내가 아는 건 30개가 남아요, 안 남아요? สุดท้ายถ้าสมมติว่าเราเรียนวันนี้10 คำวันต่อมาเราเหลือ1 คำเราเรียนวันต่อไปอีก10 คำแล้วเราได้อีก1 คำก็จะเป็น2 คำถูกไหมคะแล้วถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเราเรียนคำศัพท์ได้300 คำถึงเราจะจำไม่ได้300 คำแต่เราได้30 คำถูกไหมคะสุดท้ายถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะได้เรียนรู้ไหมคะถ้าผ่านไป10 เดือนเราก็จะมีคำศัพท์ที่เรารู้ในหัว300 คำค่ะ 1년을 하면 360개가 내 머릿속에 있는 거야. ถ้าผ่านไป1 ปีก็จะมี360 คำค่ะ 내가 영어를 잘할까요, 못할까요? คิดว่าแบบนี้ฉันจะเก่งภาษาอังกฤษได้ไหมคะ 잘해요. 애터미 사업하고 똑같더라고. เหมือนกันค่ะเหมือนกับธุรกิจอะโทมี่เลยค่ะ 그래서 제가 지금 애터미 직급으로는 임페리얼이지만 영어 실력으로는 세일즈 마스터 정도 되는 것 같아. ถึงแม้ว่าที่อะโทมี่นะคะตำแหน่งของฉันเนี่ยจะเป็น Imperial แต่ว่าถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยฉันหยุดแค่ที่ Sales Master ค่ะ 네. 제가 1년 후에 여기 오면 영어로 강의할게요. ถ้าฉันมาปีหน้านะคะฉันจะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษค่ะ 한국말로 안 하고 ฉันจะไม่บรรยายเป็นภาษาเกาหลีนะคะ 이렇게 외쳐야 도망을 못 가. ฉันจะต้องตะโกนแบบนี้ค่ะ ให้ทุกคนได้ฟัง 성공의 8단계 조금 아시겠죠? ตอนนี้ทุกคนจำได้แล้วใช่ไหมคะ8 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จ 근데 이거를 แล้วการที่เราจำได้ว่าเราทำมันทุกวันหรือเปล่า อันนี้คือเรียกว่าเอกคอค่ะ 유명한 윌리엄 제임스라는 분이 뭐라고 얘기했냐면 생각이 바뀌면 행동이 바뀌고 행동이 바뀌면 습관이 바뀌고 습관이 바뀌면 인격이 바뀌고 인격이 바뀌면 운명까지도 바뀐다. อันนี้คือคนที่ชื่อวิลเลียมเจมส์นะคะ เคยพูดไว้ว่า ถ้าความคิดเปลี่ยนการกระทำก็จะเปลี่ยน ถ้าการกระทำเปลี่ยนนิสัยก็จะเปลี่ยน ถ้านิสัยเปลี่ยนบุคลิกก็จะเปลี่ยน ถ้าบุคลิกเปลี่ยนได้ แม้กระทั่งชะตาชีวิตก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ 모든 경영학 책이나 이 모티베이션 그 동기부여 강사들이 늘 하는 게 이 말이에요. เป็นคำพูดที่เวลามีการบรรยายเราต้องใช้ในการเพิ่มแรงจูงใจนะคะ จะใช้กลอนหรือว่าประโยคนี้บ่อยมากๆเลยค่ะ 이게 에이코아의 그 핵심이 되는 말이에요. อันนี้เป็นประโยคหรือว่ากลอนที่สื่อได้ตรงกับเอกคอของอะโทมี่เลยนะคะ 애텀이 알았어. 근데 이걸 행동으로 옮기지 않으면 나는 아무것도 안 한 거예요. ถ้าเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้ว แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำสุดท้ายแล้วก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ 그리고 피터 드러커 아시죠? 경영학의 แล้วก็ 아버지. แล้วก็อีกคนนึงนะคะปีเตอร์เฟอร์ดินานด์ค่ะ 측정할 수 없으면 관리할 수 없고 관리할 수 없으면 개선할 수 없다. อันนี้นะคะก็คือถ้าวัดไม่ได้ก็ดูแลไม่ได้ ถ้าดูแลไม่ได้ก็พัฒนาไม่ได้นะคะ 저희가 파트너들하고 상담할 때 제일 이렇게 싸움이 많은 논쟁이 벌어지는 게 뭐냐면 뭐라 그러냐면 저는 애터미 사업 열심히 합니다. ทุกครั้งนะคะ เวลาที่ฉันให้คำปรึกษาแล้วชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันบ่อยมากที่สุดนะคะ ก็คือพาร์ทเนอร์ฉันชอบพูดค่ะว่าฉันน่ะตั้งใจทำมากเลยฉันขยันมากเลยนะ 그럼 뭐라 그래? 보여줘봐. แล้วฉันก็จะบอกเขาว่าไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิ 보여줘봐. ไหนโชว์ให้ดูหน่อยสิ 죽을 만큼 했대. 죽을 만큼 한 거 보여줘봐. เขาก็บอกว่าขยันมากขยันจนเหมือนจะตายเลยนะคะ ฉันก็บอกว่าไหนทำให้ดูหน่อยสิว่าทำยังไง 어떻게 보여줘? แล้วทำให้ดูยังไงคะ 또 뭐라 그래요? แล้วบอกว่าไงคะ 진짜 죽을 만큼 했다고요. แล้วเธอก็บอกว่าจริงๆค่ะจะทำเหมือนจะตายเลย 그럼 나도 또 승질났고 진짜 보여줘봐 이런다고. แล้วฉันก็ตะโกนใส่เขาว่าโชว์ให้ฉันดูสิ 그럼 또 이 사람 뭐래? 진짜로 진짜로 진짜 했다고요. 이래. พอฉันพูดแบบนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าฉันขยันจริงๆค่ะจริงๆจริง 그럼 나도 진짜로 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 보여줘봐 이런다고. ๆฉันก็บอกไปอีกค่ะว่าก็โชว์ให้ฉันดูสิโชว์ให้ฉันดูสิโชว์ให้ฉันดูสิ 그러니까 말만 왔다 갔다 해. ก็พูดแบบนี้กลับไปกลับมากันอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
네, 그러다가 이제 상대방 하나가 이러고 나오는 เพราะสุดท้ายเราก็เริ่มแล้วค่ะ ฝ่ายตรงข้ามเริ่มถกแขนเสื้อ 그러면 이제 나 애터미 안 해! 이렇게 되는 แล้ 거야. วสุดท้ายก็บอกว่าฉันไม่ทำและอะโทมี่อ่ะ 그럼 뭐라 그래요? 진짜로 나 열심히 죽을 만큼 했다 그러면 สุดท้ายเธอก็ย้ำค่ะว่าเธอตั้งใจทำเหมือนจะตายจริง A4 보여주세요. 그럼 돼요. ๆ อันนี้เดี๋ยวเปิดหน้าเอ็ดคอให้หน่อยนะคะ 진짜로 네가 한 걸 보여줘봐. งั้นถ้าทำจริงก็เธอทำให้ฉันดูสิ 내 눈으로 보게. ให้ฉันเห็น 이거예요. 이건 성공의 8단계고 A4와 อันนี้เลยค่ะ8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จกับอีกอันหนึ่งเอ็ดคอนะคะ 책 읽기 อ่านหนังสือ 15분. 15 นาทีค่ะ 이게 전부 습관을 만드는 거. อันนี้คือการที่เราสร้างอุปนิสัยนะคะ 한 권 다 읽으라면 절대 못해요. ถ้าให้อ่านทั้งเล่มคือทำไม่ได้แน่นอนค่ะ 한 페이지라도 읽으면 돼. 그걸 매일 하면 돼. 제가 아까 얘기했죠. 영어 단어 10개 오면 1개 남는다고. เหมือนกันค่ะอ่านแค่1 หน้าก็ยังดีค่ะ เหมือนที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ภาษาอังกฤษเราจำ10 คำแต่เราจำไม่ได้เราอย่างน้อยเราจำให้ได้สัก1 คำก็ยังดีค่ะ 책 읽었으면 체크하고 แล้วถ้าอ่านหนังสือก็เช็คนะคะว่าอ่านหนังสือแล้ว 동영상 ดูวิดีโอ VOD นะคะ ใน YouTube มีคลิปบรรยายดีๆ เยอะมากค่ะ จะเป็นลีดเดอร์ที่พูดเกี่ยวกับวิชั่นหรือว่าธุรกิจก็ได้นะคะ 여러분 스티브 잡스 아시죠? ทุกคนรู้จัก Steve Apple Jobs ใช่ไหมคะ Apple 그분이 스탠포드 대학에서 설명했던 그 졸업 그 스피치 학생들을 위해서 한 스피치가 그 영어가 진짜 좋아요. ตอนนั้นนะคะ Steve Jobs เนี่ยเคยไปบรรยายนะคะ ให้กับนักศึกษาที่สแตมฟอร์ดนะคะ เป็นประโยค